ภาพันธ์ก็ภายใต้ชื่อFinancing NDC 3.0นะคะเป็นความท้าทายและโอกาสนะคะที่จะพาให้ประเทศไทยเนี่ยไปสู่เป้าหมายใหม่นะคะเรามีเป้าหมาย Net Zero ใหม่แล้วนะคะเป็นปี2050ค่ะวันนี้นะคะมันจะมีเราจะมาเล่าให้ฟังประมาณ4เรื่องนะคะคือเราจะฉายภาพรวมให้ดูก่อนว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนนะคะเรื่องเกี่ยวกับเงินทุนที่นำมาใช้เพื่อการปรับตัวเปลี่ยนแปลงหรือว่ารับมือกับสภาพภูมิอากาศนะคะถัดมาเราก็จะมาเจาะลึกใน NDC ค่ะว่า NDC 3.0เนี่ยที่ประเทศไทยเพิ่ง submit ไปที่ UNFCCC เมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วค่ะเขาพูดถึงว่าเขาต้องการเงินเพิ่มส่วนไหนบ้างนะคะแล้วพอมาดูแล้วว่าเทียบกับ mitigation potential เนี่ยมันแมทช์หรือมันไม่ค่อยจะ mismatch หรือเปล่านะคะอันนี้คือมาชวนกันคุยว่าสงสัยเหมือนกันไหมหรือว่าอาจจะทางท่านอื่นอาจจะมีเขาเรียกอะไรคะแบบมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยกันได้ค่ะ ถัดมาเนี่ยเราก็เห็นว่าค่ะมันโฟกัสมากๆเลยไปที่ mitigation นะคะแต่ว่าอาจจะลืมเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่า climate adaptation ก็ซึ่งเป็นโอกาสที่ประเทศไทยสามารถ tap on ได้นะคะในเวทีต่างประเทศก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถัดสุดท้ายก็คือแล้วเราจะเดินไปข้างหน้ายังไงนะคะในท่ามกลางความเอ่อเหมือนสถานการณ์โลกที่ก็ยังคงไม่แน่นอนนะคะสถานการณ์ทั้งภูมิอากาศแล้วก็เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นนะคะก็อยากจะชวนกันคุยว่าไปข้างหน้าเนี่ยเราจะไปกันได้ยังไงก็จะเริ่มกันก่อนนะคะถ้าสมมติพูดเร็วไปหรือว่าอยากถามอะไรก็สามารถเก็บคำถามไว้เอ่อแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันทีหลังได้นะคะเรามาเริ่มกันก่อนว่าตอนนี้ประเทศไทยอยู่ตรงไหนนะคะอันนี้เป็นภาพที่ทาง CFNT ค่ะ Climate Finance Network Thailand ได้เก็บรวบรวมข้อมูลเงินทุนนะคะที่ไหลไปเพื่อสนับสนุนการลดการเรือนกระจกในประเทศไทยนะคะซึ่งมันก็จริงๆเราทำโดยใช้วิธีการศึกษาของ CPI นะคะ Global CPI คือ Climate Policy Initiative นะคะแต่ว่าเราลองแมปกลับมาที่แผน NDC เนี่ยมันก็จะได้เป็นกราฟทางด้านขวานะคะว่าเงินลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยจากปี 2018 จนถึงพฤษภาคม 2025 เนี่ยเรามีเงินลงทุนเพื่อนำไปลดการเรือนกระจกราว 1.7 ล้านบาทนะคะไปอยู่ที่ไหนบ้างไปอยู่ที่แน่นอนค่ะมันต้องเป็นภาคพลังงานหรือภาคขนส่งที่เอาจริงๆมันก็เป็นภาคที่ถ้าสมมุติเราไปเปิดบัญชีก๊าซเรือนกระจกของประเทศนะคะเราก็จะเห็นได้ว่า2ภาคเนี้ย ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดนะคะเป็น2ภาคที่ปล่อยสูงสุดก็เอ่อถ้าถ้าจะดูว่า2ภาคนี้รวมกันนะคะก็จะประมาณ2ใน3ของเงินทุนทั้งหมดแล้วโดยที่ภาคพลังงานเนี่ยได้ไปราวๆ46%นะคะแล้วก็ภาคขนส่งเนี่ยได้มาราวๆ19%ค่ะทีนี้ทำไม Others มันถึงเยอะนะคะอันนี้ก็อาจจะบอกว่าเนื่องจากว่าเราใช้ classification หรือว่าวิธีการแบ่งเซกเตอร์เนี่ยของ CPI มาแล้วเราก็พยายามรวมให้มันมาแมปกับ NDC อะนะคะมันก็เลยตัว Others เนี่ยอาจจะเยอะหน่อยเพราะมันมีภาคอื่นที่อยู่ใน CPI แต่ไม่ได้อยู่ใน NDC ด้วยถ้าสมมุติว่าเราแคะออกมาเฉพาะ NDC เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีพลังงานกับขนส่งเนี่ยที่ได้รับเงินทุนมีการลงทุนไปแล้วมากที่สุดในทั้ง5ภาคนะคะอันนี้เป็นภาคเบื้องต้นนะคะว่าตอนนี้ประเทศอยู่ตรงไหนค่ะ ถัดมานะคะเอ่อเราก็จะมาดูว่าแล้วล่าสุดเลยนะคะก็ NDC ที่ออกมา3.0ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะพอเราทำเป็นตัว current investment ก็คือเรามาดูว่าประเทศไทยอะมีคล้ายๆกับว่าเราลงทุนไปแล้วเท่าไรนะคะแล้วก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วประเทศเราอะต้องการเงินลงทุนเท่าไรซึ่งการศึกษาเนี้ยค่ะเราก็ทำได้มีโอกาสร่วมงานกับ ADB นะคะ Asian Development Bank หรือธนาคารพัฒนาเอเชียซึ่งเขาอะลองพรอเจกต์ไปว่าจากวันนี้ไปจนถึง2035เนี่ยประเทศไทยต้องการเงินลงทุนเท่าไรนะคะซึ่งมันก็ออกมาค่อนข้างสูงนะคะ7.1 4ล้านบาทเลยนะคะคือ225,000ล้านมันก็คือ200,000กว่าล้าน US นะคะซึ่งก็พอลองมาดูมันอาจจะดูเยอะเพราะมันตั้งแต่วันนี้ไปจนปี2035นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมาเทียบกับการลงทุนที่มีอยู่ในปัจจุบันก็จะเห็นได้ว่าแท่งมันก็ยังไม่ค่อยจะเท่าเทียมกันเท่าไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะยังต้องไปข้างหน้าอยู่ทีนี้ถามว่า NDC ที่ประเทศเราประกาศไปเนี่ยเราต้องการเงินส่วนเพิ่มเท่าไรนะคะถ้าสมมุติทุกท่านลองเปิด NDC ดูเอกสาร15หน้านะคะ very comprehensive ที่จะบอกว่าประเทศเราไปทางไหนนะคะ2 หน้าสุดท้ายอะค่ะจะมีตารางหนึ่งที่ประเทศเนี่ยได้แจกแจงว่าแต่ละเซกเตอร์แต่ละภาคส่วนเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องการการลงทุนเท่าไรบ้างนะคะที่ต้องการได้รับการสนับสนุนก็จะเห็นได้ว่าทั้งหมดที่ประเทศเราต้องการเนี่ยคือ7,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะซึ่งก็เอ่อราว200,000
กว่าล้านบาทค่ะซึ่งก็ถามว่าเยอะไหมมันถ้าหารตกต่อปีอาจจะไม่เยอะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไงบ้างทีนี้ถ้าสมมุติเราลองหารจำนวนเป็นต่อปีว่าจากที่เราเคยที่เรา require investment หรือว่าเงินที่เราต้องการเนี่ยมัน224,000 ล้าน US ใช่ไหมคะหรือว่า700,000เจ็ดเจ็ดเจ็ด7,000,000,000 บาทเนี่ยค่ะถ้าหารตกต่อปีเนี่ยเราก็ยังต้องการเงินทุนอยู่ราวๆ22,000กว่าล้าน US นะคะซึ่งก็ถ้าเกิดเทียบกลับมาเนี่ยมันก็ยังค่อนข้างมีแก็ปสูงอยู่ดีนะคะทีนี้เราถามว่าแล้วพอมาดู investment gap เนี่ยมันก็จะเห็นได้ว่ามันก็ยังมีแก็ปอยู่ราวๆ10ประมาณหมื่นกว่าล้านดอลลาร์นะคะซึ่งก็ยังเยอะมากเหมือนกัน ทีนี้ถ้ามาดูว่าเซกเตอร์ไหนเนี่ยค่ะที่มีแก็ปค่อนข้างสูงนะคะก็เห็นได้ว่าจะเป็นเซกเตอร์ transportation ภาคขนส่งนะคะแล้วก็ภาคการเกษตรที่อาจจะยังได้รับการยังไม่มีการลงทุนที่จัดสรรไปอย่างมากเพียงพอนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมว่าประเทศเรามีเท่าไหร่ประเทศเรามีตอนนี้เรามี1.7ล้านล้านนะคะประเทศเราต้องการเท่าไหร่ประเทศเราต้องการ7.14ล้านล้านบาทนะคะซึ่งก็คือประมาณ7เท่าของสิ่งที่เราต้องการอยู่ในปัจจุบันนะคะทีนี้ถ้าหารตกต่อปีเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยมีประมาณปีละ200,000ล้านนะคะที่เราลงทุนเพิ่มเข้าไปในประเทศแต่ว่าถ้าไปเทียบกับของที่เราต้องการแล้วมันอาจจะยังไม่น่าจะถึง10%หรือว่าเท่าไหร่เลยนะคะ อ่าทีนี้ถัดมาดูว่าแต่ละเซกเตอร์ค่ะถ้าดูตาม NDC แล้วเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้เรา break down ตัว NDC sectoral financial flow นะคะซึ่งก็คือว่าท้าย NDC ที่เล่าให้ฟังอะค่ะมันจะมีตารางหนึ่งเนาะเขาก็จะบอกว่าเขาต้องการเพิ่มเนี่ย7,000,000,000 เหรียญสหรัฐหรือราวๆ200,000,000,000 บาทนะคะ7,000 ล้านเนี่ยจะไปที่ไหนบ้างถ้าดูจากแท่งตรงกลางนะคะ NDC 3.0 sector อะ เราเห็นเลยว่าเงินกว่า 70%นะคะมันจะเทไปที่ภาค transportation ซึ่งโอเคหน้าที่แล้วเราก็เห็นว่า transportation เนี่ยมีแก็ปเยอะสุดเนาะแล้วพอเรามาเห็นอันเนี้ยเราก็เห็นได้อู้แสดงว่าเงินเนี่ยมันก็ค่อนข้างพอไปเทียบกับไปเมื่อหน้าที่แล้วค่ะมันอาจจะดูสมเหตุสมผลนะคะอาจจะดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่ามันก็ไปที่ transportation ประมาณ5,000กว่าล้านนะคะรองลงมาก็เป็น energy ซึ่งก็ make sense เพราะว่ามันก็เป็นภาคที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เอ่อคือปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดนะคะถัดมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการผลิตทีนี้พอไปดูว่าตัว transportation ไปทางไหนบ้างนะคะทางด้านขวาสุดเนี่ยค่ะคือเทคโนโลยีที่ประเทศเราเขียนไว้ว่าถ้าเราอยากจะลดก๊าซเรือนกระจกในภาค transportation ภาคการขนส่งภาคพลังงานเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ประเทศเราเนี่ยอาจจะชี้เป้าว่ามันเป็นโปรเจกต์ pipeline ได้ไหมหรือว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสนใจนะคะก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่มันก็ไปที่ transportation จริงๆก็คือจะเป็นเรื่องรถขนส่งสาธารณะที่เป็นไฟฟ้านะคะรวมไปถึงรถบรรทุกไฮโดรเจนนะคะส่วนถ้าเป็นเรื่องพลังงานเนี่ยมันอาจจะเอ่คือเนื่องจากว่าเราลงทุนไปบ้างแล้วค่ะถ้าสมมุติมองไปข้างหน้าเนี่ย อาจจะลดความสำคัญลงมา แต่จริงๆแล้วภาคพลังงานยังคงสำคัญมากๆนะคะในการลดก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ยังเป็นภาคที่ยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุด ทีนี้ถ้าจะ deep dive ลงไปในอันนี้ลองดู overview อีกรอบนะคะอันนี้อาจจะเห็นว่า flow จากไหนไปไหนใช่ไหมคะอาจจะยังไม่ได้เห็นว่าภาพของการลงทุนไปสมมติว่าเนี่ยที่เราเห็นว่าขนส่งเนี่ยเยอะสุดเลยแล้วเราลงทุนไปในขนส่งเนี่ยมันช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้จริงไหมนะคะก็ถ้าทางกราฟทางด้านขวาก็จะตัวขนาดของวงกลมอะค่ะจะเป็นขนาดที่เป็นขนาดของเงินลงทุนนะคะ ตัวกลมๆก็คืออย่างสมมุติ transportation ก็คือมีเงินลงทุนไป71%ใช่ไหมคะกลมๆสีฟ้าวงกลมสีฟ้าก็จะใหญ่มากเช่นเดียวกันกับ energy นะคะเงินลงทุนอาจจะไม่ได้สูงเท่า transportation ก็เลยเป็นกลมๆเล็กๆนะคะซึ่งก็อยู่ที่15%เพราะว่า transportation เอาไปแล้ว71%นะคะรวม2ภาคก็ประมาณ86%แล้วก็คือเกินกว่าเกือบจะถึง100%แล้วนะคะทีนี้ตำแหน่งของวงกลมๆเนี้ยมันเล่าอะไรบ้างนะคะเราก็จะเล่าว่าวงกลมๆเนี่ยยิ่งสูงก็คือมีศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกได้สูงนะคะก็คือถ้าสมมติดูทางแกน Y เราจะเห็นได้เลยว่ามันคือ mitigation potential นะคะซึ่งวิธีการ mitigation potential ก็คือถ้าสมมติเราจ่ายเงินไปเท่านี้เราจะลดก๊าซเรือนกระจกไปเท่าไหร่ก็จะเห็นได้เลยว่าภาคพลังงานเนี่ยเราถ้าเราลงทุนราวๆ15%เนี่ยเราก็ยังมี mitigation potential หรือว่ามีศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะคือ20
ล้านตัน CO2 เทียบเท่าคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะซึ่งภาค transportation เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าโอ้โฮเงินลงทุนลงไปเยอะมากเลยแต่ mitigation potential เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้สูงมากนักค่ะทีนี้เอ่อก็จะเห็นได้ว่าอย่างส่วนภาพใหญ่ของประเทศเลยนะคะก็คือภาพทางด้านขวาก็คือเงินลงทุนที่ประเทศเราเนี่ยเขียนลงไปในตัว NDC 3.0เนี่ยมันจะช่วยลดเขาคาดว่าจะช่วยลดการเรือนกระจกได้12%นต์นะคะก็คือจาก32,000,000ตัน CO2 เทียบเท่านะคะไปอยู่ที่แค่27ค่ะทีนี้อ่าซึ่งเราจะเห็นภาพแค่ว่าในอนาคตประเทศจะลงไปทางไหนบ้างนะคะมันอาจจะมีโครงการที่รัฐตั้งใจจะนำเงินลงไปลงทุนเองอันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ใน NDC ฉบับนี้นะคะซึ่งอาจสามารถเข้าใจว่าติดตามได้กับทางกรมต่อไปอะนะคะอันนี้เราก็แค่นำตัว NDC เนี่ยมาเล่าให้ฟัง ทีนี้ถัดมาก็คือว่าแล้วเราก็ทีนี้เราเริ่มมาดูแล้วว่าแล้วเทคโนโลยีไหนล่ะที่อยู่ในตารางนั้นที่มันดูจะมี potential นะคะที่จะสามารถจริงๆควรจะ prioritize ตัวไหนหรือว่ารัฐบาลเองที่นำเสนอไปเนี่ยprioritize ตัวไหนนะคะก็จะเห็นได้ว่าเงินเหมือนเดิมนะคะกลมๆก็คือขนาดเงินลงทุนนะคะเอ่อสูงต่ำก็คือ mitigation potential คือสามารถลดการเรือนกระจกได้เท่าไรนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าภาคคมนาคมเนี่ยหรือว่าภาคการขนส่งเนี่ยใช้เงินลงทุนค่อนข้างมากเทียบกับภาคพลังงานที่อาจจะใช้เงินทุนที่ต่ำกว่านะคะแต่ว่ามีศักยภาพการลดก๊าซเรือนกระจกที่สูงกว่าส่วนภาคอื่นๆเนี่ยที่มันเป็นจุดกลมๆอยู่ทางซ้ายมือนะคะอาจจะดูเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า1ก็คือเขาไม่ได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงอยู่แล้วการที่เราลงทุนเพิ่มขึ้น อาจจะช่วยได้คือเหมือนกับว่าทุกเซกเตอร์ต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะไปสู่ Net Zero อะค่ะแต่ว่าเพลเยอร์หลักๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นทางขนส่งกับพลังงานส่วนเล็กๆจุดๆก็จะมีทั้งภาคการเกษตรนะคะภาคการผลิตแล้วก็มีการจัดการของเสียนะคะซึ่งก็มีเงินลงทุนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะยังเงินลงทุนไม่สูงนักแล้วก็ยังไม่สามารถลดการเรือนกระจกได้สูงนักเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติจะเจาะลึกกลมๆเล็กๆนี้ก็สามารถทำได้อีกนะคะแต่ว่าอันนี้เราขอฉายภาพใหญ่ให้ดูก่อนค่ะทีนี้จะมาเจาะลึก2ภาคนะคะคือภาคพลังงานกับภาคขนส่งนะคะภาคพลังงานเนี่ยเงินที่เราลงไปทั้งหมดนะคะคือ1เอ่อ15%ของทั้งหมดใช่ไหมคะก็จะสามารถที่เขาตั้งไว้นะคะ Sector Potential ที่จะลดก๊าซได้ก็คือ7%ที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นเซกเตอร์อื่นๆนะคะที่ target ไว้นะคะเพราะฉะนั้นภาคเนี้ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะลดก๊าซเรือนกระจกได้20,000,000ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะซึ่งถ้าเราลองมาดูแล้วเนี่ยว่าอันไหนที่ลงทุนเยอะแล้วได้ mitigation potential หรือว่าศักยภาพการลดก๊าซเรือนกระจกเยอะเนี่ยมันก็อาจจะไปดูที่เป็นตัว CCS Hub Offshore คือเหมือนกับว่าเราปล่อยเท่าไรเราก็พยายามดูดกลับลงมานะคะเหมือนกับว่าในกระบวนการผลิตน้ำมันหรือว่าการผลิตเชื้อเพลิง Fossil ต่างๆก็ใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงอะค่ะแล้วก็มี mitigation potential สูงจริงๆแต่ว่าซึ่งในประเทศไทยเข้าใจว่าในปัจจุบันก็มีการลองดูศักยภาพความเป็นไปได้นะคะว่ามันจะติดตั้ง CCS ได้จริงไหมนะคะซึ่งมันค่อนข้างใช้เวลาก็คือถ้านับจากวันนี้ปีนี้2026อะนะคะถ้าอันเนี้ยถ้า NDC จะเริ่มใช้ปี2030เนี่ยภายใน4ปีวงกลมสีแดงจะเป็นจริงได้ก็แปลว่าภายใน4ปีมันจะต้องพอที่จะ freeze อยู่บ้างนะคะซึ่งก็เวลามันก็เอ่อผ่านเลยไปอย่างรวดเร็วนะคะก็อันนี้อาจจะยังต้องลองติดตามข่าวต่อไปค่ะว่าโอเคลงทุนสูงลดได้เยอะเนี่ยมันสามารถทำได้จริงไหมนะคะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือมาลองดูกลมๆสีฟ้าอะค่ะที่เป็น Early Coal อันนี้อ่ากลมๆสีฟ้าทางด้านซ้ายนะคะมันคือการปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินอาจจะก่อนกำหนดทยอยยุติหรือว่าคือเวลาเลิกโรงไฟฟ้าถ่านหินน่ะค่ะมันไม่ใช่วันนี้ฉันจะสั่งหยุดแล้วก็หยุดได้ค่ะมันอาจจะต้องมีกระบวนการในการค่อยๆเปลี่ยนผ่านนะคะแล้วก็เห็นได้ว่าจริงๆแล้วการปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยใช้ต้นทุนค่อนข้างต่ำนะคะโดยเปรียบเทียบถ้าสมมุติดูจากแกน X เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างชิดไปทางซ้ายชิดไปทางซ้ายแปลว่าต้นทุนคือเงินลงทุนต่ำนะคะถ้ายิ่งแกน X ไปทางขวาคือยิ่งแพงนะคะยิ่งถูกกับยิ่งแพงแต่พอมาดู mitigation potential แล้วเนี่ยยิ่งสูงก็คือยิ่งลดได้เยอะใช่ไหมคะตัว early coal phase out เนี่ยก็สามารถเหมือนระบุได้ว่ามันค่อนข้างมีศักยภาพในการเรือนกระจกเนี่ยค่อนข้างสูงโดยเปรียบเทียบนะคะทีนี้พอมาดูคอสต์
ก็คือทางด้านขวาเนี่ยเราลองเปรียบเทียบคอสให้ดูว่าสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองจุดเขียวจุดเหลืองเนี่ยค่ะจุดเขียวก็คือเรามองว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็น cost optimize นะคะก็คือเป็นทางเลือกที่อาจจะพิพอพิจารณาแล้วคุ้มค่าต้นทุนที่เสียไปนะคะซึ่งการที่เราจะ phase out โรงไฟฟ้าถ่านหินหรือว่าทยอยยุตินะคะคือไม่ได้หยุดเลยวันนี้นะคะอาจจะทยอยตามลำดับไปนะคะก็จะใช้ต้นทุนประมาณ11 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะคูณมามันตกอยู่ประมาณไม่เกิน400 บาทนะคะด้วยค่าเงินช่วงนี้ก็ประมาณ300 กว่าบาทเท่านั้นนะคะเทียบกับการที่เราไปลงทุน CCS หรือว่า Ammonia Co-firing ซึ่งเป็นจุดสีน้ำตาลเนี่ยค่ะก็คือเห็นได้ว่ามันจะถูกกว่าการที่ทำ CCS เนี่ยประมาณ6 เท่านะคะแล้วก็ถูกกว่า Ammonia เนี่ยประมาณ10 เท่าเลยนะคะ11 คูณ 10ยังได้110ยังถูกกว่า Ammonia นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเห็นได้ว่าถ้าจากแผน NDC เนี่ยเราก็มองว่าการที่เราทำ Early Coal Phase Out เนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ดูเอ่อคุ้มค่าต้นทุนก็คือต้นทุนค่อนข้างต่ำแล้วก็มี mitigation potential ค่อนข้างสูงนะคะถ้าดูตัวเล็กๆมันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะในกราฟก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราจัดการเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเราจะ mitigate ไปได้ถึง6 ล้านตันนะคะเทียบกับ CCS ที่ใช้เงินทุนมากกว่าถึง6 เท่าแต่ลดได้ประมาณ8 ล้านตันเท่านั้นนะคะโดยเฉพาะถ้ายิ่งไปดูที่แอมโมเนียเนี่ยอาจจะดูเอ่อ น่าสงสัยชวนสงสัยเข้าไปใหญ่นะคะว่าโอ้เราลงทุนไปค่อนข้างมากนะคะคือแพงกว่าearly coal phase เราถึง12 เท่าแต่จริงๆมันสามารถมี mitigation potential แค่2 ล้านตันเท่านั้นค่ะทีนี้ถามว่าทำไมเราไปโคเลยไม่ได้ล่ะเราเห็นอย่างนี้แล้วเราก็อยากจะปลดระวางใช่ไหมคะเพราะว่ามันดูคุ้มมันดูเงินลงทุนก็มีแล้วนะคะต่างประเทศเราเห็นมีการจับมือ JETP นะคะ Just Transition เอ่อ mechanism นะคะที่พยายามมีการใช้เครื่องมือทางการเงินต่างๆเช่น blended finance มีการให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเข้ามานะคะทำไมเราถึงยังอาจจะมีความท้าทายอยู่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังมีโครงสร้างทางตลาดนะคะที่ค่อนข้างริจิตหรือว่าอาจจะไม่ได้เปิดเปิดกว้างมากนักนะคะอาจจะในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายหรือว่า PDP เองอาจจะเขียนอะไรที่มันสนับสนุนเรื่องนี้มากขึ้นแต่ว่าในสถานะปัจจุบันนะคะเรายังเป็นระบบ single enhanced single buyer system นะคะแล้วก็ยังมีการันตี take or pay อยู่นะคะซึ่งอาจจะเป็นคอขวดที่เราอาจจะทำให้เรายังไม่สามารถไปถึง cost optimize option ตามที่ระบุใน ใน NDC ได้นะคะอันนี้จะเป็นภาพรวมของภาคพลังงานนะคะที่จริงๆเป็นหัวใจของการลดการเรือนกระจกของประเทศไทยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นภาคการขนส่งนะคะการขนส่งเนี่ยถ้าสมมติย้อนกลับไปในกราฟที่แล้วนะคะจะเห็นสังเกตได้ว่ากลมๆวงกลมของเราค่ะจะมีการอยู่สูงทางด้านแกน Y บ้างอะนะคะซึ่งแปลว่า mitigation potential มันค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็บางทีถ้ากลับไปก็อาจจะเทไปทางซ้ายคือยังมีต้นทุนค่อนข้างต่ำนะคะแต่ว่าพอมาดูกราฟนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นภาคการขนส่งเนี่ยกราฟส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ว่าต้นทุนค่อนข้างสูงนะคะเช่น Intercity Bus นะคะเรือไฟฟ้ารถเมล์ไฟฟ้านะคะก็คือใช้เงินลงทุนค่อนข้างมากเทียบกับ mitigation potential ที่ได้เนี่ยก็ถ้าสมมติเทียบแกน Y ก็ค่อนข้างต่ำนิดนึงอะนะคะเพราะว่าเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นด้วยโครงสร้างของเอ่อรถที่เราไม่ถึงเราจะ retrofit ยังไงมันก็อาจจะไม่สามารถกลายเป็นรถไฟฟ้าได้นะคะซึ่งการที่เราจะไปซื้อรถไฟฟ้าหรือว่าเรือไฟฟ้าหรือรถเมล์ไฟฟ้ารถบรรทุกไฟฟ้าเนี่ย1 คันมันก็ใช้คอสค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเออเซกเตอร์เนี้ยเป็นเซกเตอร์ที่ต้องการเงินลงทุนมากที่สุดนะคะคือราว71%ของเงินทั้งหมดต้องการจะมาลงที่นี่นะคะตัว mitigation potential ที่จะสามารถทำได้เนี่ยค่อนข้างต่ำเราอาจจะแค่ชี้ให้เห็นนะคะว่ามันดูเป็น high investment หรือเปล่าแล้วก็ low impact หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเมื่อเทียบต่อหน่วยที่ลดเหมือนเทียบต้นทุนต่อตันที่ลดได้นะคะมันก็ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเทียบกับไปที่ตัว early coal phase out หรือว่า CCS ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะประมาณ11 เหรียญ500 เหรียญอะไรเงี้ยนะคะ52 เหรียญแต่ว่าพอมาเป็นของภาคคมนาคมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันทะลุไปถึงแบบ700 กว่าเหรียญ1,000 กว่าเหรียญ900 เหรียญเลยนะคะเอ่มทีนี้ก็แต่ที่เรายังเห็นว่ามันดูเป็น high investment แล้วก็ low impact เนี่ยก็เพราะว่าพอเราไปดูในแผน NDC อะค่ะเราเห็นแต่ว่ารัฐในตัวเทคโนโลยีเนี่ยเราจะซื้อรถนะคะมีทั้งรถเนี่ยรถไฟฟ้านะคะนอกจากรถไฟฟ้ามันยังมีรถไฮโดรเจนด้วยนะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นจุดสีชมพูนะคะมันจะเป็นไฮโดรเจนเทรนนะคะไฮโดรเจนทรัคนะคะจุดสีเขียวนะคะซึ่งก็เออเรามีแต่การซื้อรถนะคะแต่เรายังไม่เห็นว่ารัฐในแผน NDC เนี่ยได้มีการ
แนะนำการลงทุนที่ไม่เกี่ยวกับ Infrastructure ที่สนับสนุนต่างๆนะคะเช่น Charging Station นะคะหรือว่า Infrastructure ที่จะเอื้อหรือว่าสนับสนุนให้การใช้รถไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ที่ไม่ใช่รถสันดาปด้วยน้ำมันแล้วเนี่ยมันไปข้างหน้ามันสูงขึ้นค่ะซึ่งมันอาจจะมีในแผนของเอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้สะท้อนออกมาใน NDC ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามองว่า NDC เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เราไป commit กับนานาประเทศน่ะค่ะก็อาจจะทำให้เมื่อนักลงทุนมาลองดูเนี่ยอาจจะแบบมีเกิดข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติว่าแล้ว Infrastructure ในประเทศเรามันพอซึ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถบ้านก็น่าจะมีการ adopt ที่ค่อนข้างดีแล้วนะคะแต่ถ้าสมมุติเป็นรถที่เป็นรถสาธารณะเช่นรถเมล์หรือว่ารถบรรทุกหรือว่าเรือโดยสารเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพนั้นชัดเจนเท่าไรค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นภาพกว้างๆว่างานเงินลงทุนที่ไปอยู่ในภาคเอเนอร์จีนะคะภาคพลังงานแล้วก็ภาคขนส่งเนี่ยมันมันเหมาะสมไหมนะคะมีข้อกังขาหรือว่ามีโอกาสหรือว่าความท้าทายยังไงบ้างค่ะ ทีนี้ถัดไปก็จะเป็นทางคุณสาธิดานะคะจะมาเล่าว่าถ้าสมมุติว่าโอกาสของการที่เราจะไปสู่ NDC เนี่ยแล้วใช้ต้นทุนต่ำแต่ลดก๊าซเรือนกระจกมี potential ค่อนข้างสูงเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะค่ะสวัสดีค่ะก็อยากมาร่วมกันหารือว่าในส่วนของ cost effective opportunity เนี่ยเรามีทางเลือกหรือว่าโอกาสอย่างไรบ้างที่ภาคเกษตรและภาคland use และ land use change เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญที่สูงขึ้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยเหลองมองจากภาพที่ขยายในมุมที่กว้างขึ้น ปัจจุบันภาคเกษตรมีเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกสูงถึง 52.9 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าภายในปี 2035 โดย NDC 3.0 ได้จัดสรรเงินลงทุนเพิ่มเติมเพียง 0.18 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยปัจจุบันเทคโนโลยีที่ได้รับการจัดอันดับความสำคัญเนี่ยมี mitigation potential เพียง 1%ของเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกของภาคเกษตรเนี่ยทั้งหมด ในทางกลับกันเนี่ยเราก็ได้มีการวิเคราะห์จากตัว NDC ว่าเทคโนโลยีที่มีความคุณค่าในการลงทุนหรือว่า abatement cost ของภาคเกษตรเนี่ยจะมีตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำกว่าภาคอื่นๆนำร่องโดยเทคโนโลยีและหลักการการทำนาแบบสลับเปียกและแห้งการจัดการฟางและต่อสั่งข้าวอย่างยั่งยืนและการใช้ไบโอชาร์ที่มี indirect benefit ที่สามารถผลิตเป็นพลังงานทดแทนได้ หากเราดูในตัว High Investment และ Low Impact Option เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแม้ว่าการปรับปรุงคุณภาพอาหารสัตว์เนี่ยอาจจะต้องใช้ความคุ้มค่าในการลงทุนที่ค่อนข้างสูงกว่าแต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่สามารถขาดได้เลยเพราะว่าเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางอาหารของประชากรโดยตรง สุดท้ายแล้วเนี่ยความท้าทายสำคัญที่ยังคงอยู่คือปัจจุบัน NDC 3.0ของประเทศไทยยังขาดแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนและการประเมินความเสี่ยงด้านสภาพภูมิอากาศหรือเปล่าทั้งที่ภาคเกษตรกรรมเนี่ยอยู่ในแถวหน้าของการเผชิญกับclimate physical risk มากที่สุด ทาง CFNT จึงเล็งได้เห็นว่าหากประเทศไทยยังไม่มีการบูรณาการกลยุทธ์การปรับตัวต่อภาวะโลกรวนเข้าไปในหลักการทำเกษตรอัจฉริยะเราอาจจะสูญเสียความสามารถในการเข้าถึงกองทุนนานาชาติที่จำเป็นและมีความท้าทายว่าเกษตรกรมากกว่า 12 ล้านคนในประเทศไทยอาจไม่สามารถรับมือและเปลี่ยนผ่านท่ามกลางสภาพภูมิอากาศที่ผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆได้ค่ะ ถัดมาในส่วนของการใช้ประโยชน์ที่ดินการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินและป่าไม้หรือเรียกในอีกนามหนึ่งว่าLULUCF เนี่ยประเทศไทยมีการตั้งเป้าการลดก๊าซเรือนกระจกของภาคป่าไม้เนี่ยสูงถึง118ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าภายในปี 2035 เช่นเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยยังไม่มีการระบุความต้องการของเงินลงทุนเพิ่มเติมเลยในตัว NDC 3.0 ทางนักวิจัยเนี่ยเห็นได้ว่าปัจจุบันจะมีความซับซ้อนที่ค่อนข้างชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงของป่าไม้ไทยเอ่อเมื่อเทียบกับเป้าหมายระดับชาติที่ประเทศตั้งเป้าไว้ค่ะซึ่งในระหว่างปี 2015 ถึง 2025 ภายใน 10 ปีเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้ที่ลดลงรวมทั้งสิ้น 830,000 ไร่หรือคิดเป็นร้อยละ 0.3 ต่อปี โดยกราฟด้านซ้ายมือที่จัดทำได้รวบรวมข้อมูลจากมูลนิธิสืบนะคะเสถียรเนี่ยได้ระบุสาเหตุหลักของการสูญเสียพื้นที่ป่าไม้ได้แก่3ประการได้แก่1การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน
ป่าและโครงการพัฒนาของภาครัฐคำถามที่สำคัญจึงเป็นเมื่อเราตั้งเป้าการดูดซับคาร์บอนผ่านภาคป่าไม้สูงถึง118ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าแต่พื้นที่ป่าไม้กลับลดลงอย่างต่อเนื่องทุกๆปีนี่อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าองค์คาพยพต่างๆในภาคเกษตรกรรมและภาคป่าไม้เนี่ยต้องการทั้งนโยบายที่ชัดเจนและเม็ดเงินลงทุนที่เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะให้ประเทศเนี่ยใช้ประโยชน์จากเอ่อการตั้งเป้าหมายนี้ค่ะ แล้วถ้าเราดูในภาพที่เอ่อในระดับนานาชาติเนี่ยมีโอกาสทางการเงินอะไรที่ประเทศไทยอาจนำมาใช้ได้บ้างหนึ่งในกลไกที่น่าจับตามองเป็นพิเศษในช่วงปลายปีที่ผ่านมาคือ Tropical Forest Forever Facility หรือ TFFF ซึ่งเป็นกลไกทางการเงินแบบ blended finance ที่ผสานเงินลงทุนนานาชาติจากภาครัฐและภาคเอกชนเข้าด้วยกันซึ่งโครงการนี้ได้เริ่มโดยประเทศบราซิลและประกาศรับพหุภาคีณคอป30โดยเป้าหมายของ Initiative นี้มีเป้าหมายหลักคือการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้และบรรเทาผลกระทบจากการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพค่ะหากเราดูไปที่แผนแผนที่โลกเนี่ยทางด้านขวามือเราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับระบุว่าเป็นพื้นที่ที่มีชีวนิเวศหรือว่าไบโอมที่มีสิทธิ์เข้าร่วมภายใต้เกณฑ์ทางภูมิศาสตร์ของ TFFF อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากเกณฑ์ด้านภูมิศาสตร์แล้วประเทศไทยยังต้องแสดงให้เห็นถึงความพร้อมตามหลักเกณฑ์อื่นๆ เช่นอัตราการลดของพื้นที่ป่าไม้ที่ต่ำกว่า 0.5%และมีแนวโน้มที่จะไม่ลดลงหลังจากการเข้ากองทุน ซึ่งความท้าทายสำคัญที่ทางนักวิจัยเนี่ยพบคือการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของบริหารการคลังหรือ National Public Finance Management ที่เราต้องแสดงความมุ่งมั่นกับนานาชาติว่าการเรามีการบริหารจัดการกลไกทางการเงินระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ถัดมาจะเป็นการเล่าถึงว่าแล้วนอกเหนือจากความมุ่งมั่นในการลดก๊าซเรือนกระจกหรือ climate mitigation แล้วประเทศไทยเนี่ยมีการดำเนินงานในส่วนของการปรับตัวและรับมือกับภาวะโลกร้อนได้อย่างไรบ้าง ก็อยากพาท่านผู้ฟังทุกคนเนี่ยเข้าไปวิเคราะห์แล้วก็ดูตัว Adaptation Gap Report เนี่ยที่ออกเมื่อปี 2025 หรือรายงานช่องว่างทางการลงทุนด้านการปรับตัวและการรับมือกับภาวะโลกร้อนซึ่งทางUnited Environmental Program ก็มีการนำเสนอภาพที่ค่อนข้างชี้ให้เห็นถึงช่องว่างที่สำคัญทางการเงินค่ะ หนึ่งคือขนาดของช่องว่างทางการเงินที่กำลังขยายตัวพุ่งสูงขึ้นและประเด็นที่2คือตัวเลขประมาณการที่ยูนิตเนี่ยได้คาดการเอาไว้ปัจจุบันช่องว่างความต้องการทางการเงินสำหรับ climate adaptation กับเงินที่ระดมทุนได้จริงผ่านช่องทาง international public adaptation finance พุ่งสูง12-14เท่าของเม็ดเงินที่ระดมทุนได้ในปัจจุบันโดยหากดูที่บาร์กราฟสีแดงทางช่องซ้ายมือเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าตัวเลขประมาณการประมาณไว้ว่าคาดการณ์ไว้ว่าประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยอาจต้องระดมทุนให้ได้สูงถึง365,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีภายในปี 2035 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายด้าน adaptation ที่แต่ละประเทศระบุไว้ใน NDC และ National Adaptation Plan ของแต่ละประเทศเองค่ะ ซึ่งถัดไปเนี่ยเราอยากจะนำให้เห็นถึงฐานข้อมูลที่ทาง CFNT เนี่ยได้มีการจัดทำไว้ก็คือตัว Climate Finance Tracker 2025ที่เราพัฒนาและติดตามเม็ดเงินลงทุนจากแหล่งข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะจากการทำวิจัยเนี่ยเราพบว่าระหว่างปี 2020 ถึง 2024 ประเทศไทยเนี่ยมีการลงทุนด้าน climate adaptation รวมทั้งสิ้นประมาณ 148,096 ล้านบาท หรือเฉลี่ย 4.5 พันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลย แต่เมื่อเรานำตัวเลขดังกล่าวเนี่ยไปเปรียบเทียบกับภาพการลงทุนกับการรับมือกับ climate change ทั้งหมด ตัวเลขนี้จะคิดเป็นเพียง100% เท่านั้น นั่นหมายความว่า 99%ของเงินลงทุนด้านสภาพภูมิอากาศในไทยเนี่ยยังคงมุ่งเน้นไปที่ด้านอื่นหรือเปล่า ตัวเลขนี้
ยิ่งสะท้อนให้เห็นความสำคัญของช่องว่างทางการลงทุนที่ชัดเจนเมื่อเราเทียบจากการประมาณการของ UNEP ที่อาจต้องใช้เงินสูงถึง 365,000 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อการปรับตัวต่อภาวะโลกรวนเพียงอย่างเดียวค่ะ แล้วประเทศไทยมีจุดยืนอย่างไรในการรีพอร์ตเรื่องadaptation component ใน NDC 3.0 ซึ่งประเด็นหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือทิศทางของประเทศไทยเนี่ยยังคงให้น้ำหนักไปกับการลดก๊าซเรือนกระจกเป็นหลักเอ่อและประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มประเทศเพียง 27%ของประเทศภาคีทั้งหมดที่ยังไม่มีการประกาศยกระดับแผนหรือเป้าหมายในเรื่อง climate adaptation รวมไปถึง loss and damage fund อย่างเป็นรูปธรรมใน NDC 3.0 ทีนี้ทำไมประเด็นเรื่อง adaptation กับ loss and damage fund ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากกับประเทศไทยเป็นพิเศษ เพราะว่าเมื่อเราย้อนดูข้อมูลจากดัชนีชีวัดสากลที่อ้างอิงจาก World Bank ประเทศไทยติดอันดับที่ 4 จาก 191 ประเทศที่มีความเสี่ยงต่อภัยน้ำท่วมสูงที่สุดในโลก และยังติดอันดับที่ 30 จาก 174 ประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศสุดขั้วหรือ extreme weather events ตลอดระยะเวลาที่ 20 ปีที่ผ่านมา ในทางกลับกันประเทศภาคีอื่นๆเนี่ยทางUNFCCC ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าประเทศภาคีที่เปิดเผยข้อมูลด้าน climate adaptation เนี่ยกำลังมากกว่า 50%ของประเทศสมาชิกเนี่ยกำลังเร่งระดมแหล่งกองทุนเพื่อยกระดับเทคโนโลยีแบบหลักๆ 2 ด้าน ได้แก่เทคโนโลยีสำหรับภาคเกษตรกรรมหรือ agribusiness เพื่อปรับตัวต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและ 2 โครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำเพื่อจัดบริหารจัดการทรัพยากรน้ำป้องกันและจัดการน้ำท่วมรวมถึงภัยแล้งได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้เนี่ยประเทศต่างๆยังคงให้ความสำคัญมากขึ้นกับระบบเฝ้าระวังโดยเฉพาะการใช้เครื่องมืออย่าง Geospatial Analysis เพื่อช่วยติดตามและคาดการณ์ความเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศให้อย่างแม่นยำ ทางนี้ประเทศไทยอาจเริ่มพิจารณาความต้องการของแหล่งของเงินลงทุนในเทคโนโลยีเหล่านี้เนื่องจากยังมีความสอดคล้องที่เห็นได้ชัดกับ prioritize sector ที่ประเทศไทยเนี่ยได้กล่าวไว้ใน National Adaptation Plan ที่เปิดเผยล่าสุดเมื่อปี 2023 ค่ะ สุดท้ายนี้ก้าวต่อไปของประเทศอาจขึ้นอยู่กับการพิจารณาองค์ประกอบหลักในองค์ประกอบหลักที่ประเทศภาคีต่างๆเนี่ยใช้ในการยกระดับความมุ่งมั่นด้าน climate adaptation เอ่อโดยอ้างอิงทั้งหมดจาก 4 ประเด็นดังนี้คือ 1. การเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกกับกรอบนโยบายและกฎหมายสำหรับการปรับตัวต่อภาวะโลกรวน 2. การรายงานความคืบหน้าของแผนและเป้าหมายใน National Adaptation Plan อย่างเป็นรูปธรรม การพัฒนาเป้าหมายเชิง quantitative สำหรับการติดตามและประเมินผลของมาตรการและตัวชี้วัด และ 4. การระบุ climate co-benefit ของการดำเนินงานหรือโครงการเพื่อการรับมือต่อภาวะโลกรวน นอกจากนี้ในส่วนของ loss and damage ประเทศไทยอาจพิจารณาเปิดเผยการคาดการณ์ความสูญเสียและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต รวมไปถึงมาตรการที่ได้ดำเนินการไปแล้ว หรืออยู่ในแผนเพื่อหลีกเลี่ยงลดผลกระทบหรือรับมือกับความสูญเสียและความเสียหายจาก climate physical risk ค่ะ สุดท้ายนี้อาจอยากลองเหมือน implement เข้าไปในบริบทของภาคเอกชนเนี่ยว่าโอกาสของประเทศไทยที่จะขับเคลื่อนการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอาจขึ้นอยู่กับการจัดการลำดับความสำคัญของเงินลงทุนในโครงการ Climate Co-Benefit หรือผลประโยชน์ร่วมในการรับมือกับภาวะโลกรวนซึ่ง Climate Co-Benefit เนี่ยมีนิยามจาก UNFCCC หมายถึงผลกระทบเชิงบวกทางสังคมสิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจที่เกิดจากนโยบายด้านสภาพภูมิอากาศนอกเหนือจากการลดก๊าซเรือนกระจกทีนี้ภาครัฐและเอกชนอาจนำข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยและมาเป็นจุดเริ่มต้นในการสนับสนุนโครงการ Climate Co-Benefit เช่นการลงทุนฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนและหญ้าทะเลที่นอกเหนือจากจะทำหน้าที่เป็นการป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งแล้วยังเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนตามธรรมชาติ รวมไปถึงการลงทุนในเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะเกษตรยั่งยืนที่อ้างอิงหลักการของวรรณเกษตรเพื่อส่งเสริมการกระจายชนิดพืชที่ปลูกและการทำเกษตรที่ทนทานต่อภัยแล้งค่ะแม้ climate adaptation เองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราพูดถึงมาอยู่โดยตลอด แต่ว่าการลงทุนใน climate adaptation เองหรือ climate co-benefit เนี่ยอาจจะต้องใช้เงินลงทุนที่ค่อนข้างสูง ทาง CFNT จึงได้รวบรวมตัวอย่างจาก
World Resource Institute ที่เปิดเผยว่ามีโครงการมากกว่า162โครงการใช้12กลไกทางการเงินมาสนับสนุนโครงการ Climate Adaptation และ Resilience โดยเราจะเห็นได้ว่า3กลไกที่ถูกใช้ได้มากที่มีการถูกใช้มากที่สุดเนี่ยคือ Blended Finance Grants Bond คิดเป็น21%19และ17ตามลำดับค่ะ โดยความเหมาะสมของแต่ละกลไกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดและบริบทของประเทศที่ตั้งของโครงการรวมไปถึงประเภทของ climate physical risk ที่แต่ละโครงการเนี่ยต้องการที่จะรับมือจากผลวิเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า30%ของโครงการที่ใช้ blended finance เองเนี่ยถูกนำมาใช้จัดการกับไฟป่านะคะในขณะที่บอลเนี่ยถูกนำไปจัดการเพื่อป้องกันและจัดการน้ำท่วมรวมไปถึงการเสื่อมโทรมของที่ดินและระบบนิเวศ ทางนี้ก่อนที่จะทิ้งท้ายส่งไปให้คุณเจสันเนี่ยอยากชี้ว่ากลไกที่มีความน่าสนใจที่สุดจากนักวิจัยคือตัว Debt Swap ค่ะซึ่งถูกนำไปใช้เพื่อรับมือกับโครงการด้าน Resilience เนี่ยสูงถึง60%ของโครงการทั้งหมดที่มีการใช้กลไกเดียวกันอาจจะถอนข้อค้นพบนี้อาจสะท้อนให้เห็นว่า Debt Swap เนี่ยอาจจะเป็น financial mechanism ในการนำร่องการลงทุนด้าน climate resilience ในอนาคตสำหรับประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณทีม CFNT มากนะครับก็จากข้อมูลนะฮะข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าความเสี่ยงด้านสภาพภูมิอากาศนะฮะไม่ได้เป็นเพียงประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมอีกต่อไปแต่ว่าก็เป็นประเด็นด้านเศรษฐกิจการลงทุนแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจโดยตรงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติต่างๆนะฮะความร้อนทุกอย่างล้วนส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจ supply chain แล้วก็ต้นทุนทางการเงินหมดเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับในช่วงถัดไปเราจึงอยากชวนมาฟังนะครับมุมมองจากภาคการเงินว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยกำลังถูกมองอย่างไรในเชิงธุรกิจและอะไรคือความเสี่ยงและโอกาสที่กำลังเกิดขึ้นนะครับขอเรียนเชิญคุณเจสันลี Head of Sustainability จาก CIMB ไทยนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Sustainable Finance Carbon Accounting และ Sustainability Reporting โดยมีบทบาทนะครับในการขับเคลื่อนกลยุทธ์และผลิตภัณฑ์ด้านความยั่งยืนของธนาคาร ตลอดจนการประสานงานด้าน Sustainable และ Transition Finance กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งในไทยและอาเซียนนะครับปัจจุบันเนี่ยคุณเจสันเป็นผู้ริเริ่มโครงการ Sustainability 360 ซึ่งเป็น ESG Advisory Program แบบครบวงจรของ CIMB ไทยอีกด้วยนะครับ โดยคุณเจสันนะครับจะมาร่วมแบ่งปันมุมมองในหัวข้อ Financing the Climate Transition Risks Opportunities and the Road Ahead นะครับในช่วงนี้คุณเจสันจะช่วยสะท้อนนะฮะให้เราเห็นว่าสถาบันการเงินเองกำลังมองประเด็น Physical Climate Risk อย่างไรบ้าง ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยจะมีผลต่อภาคธุรกิจและลูกค้าอย่างไรนะครับตลอดจนโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนผ่านด้านสภาพภูมิอากาศนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมแล้วขอเรียนเชิญคุณเจสันครับครับสวัสดีครับทุกท่านเอ่อเจสันจาก CIMB ไทยครับถ้าพูดไม่ชัดต้องขออภัยครับเป็นต่างด้าวที่มีน้ำท่วมจากมาเลเซียเข้าสู่น้ำท่วมที่ประเทศไทยครับอันนี้ก็คืออยากให้ทุกท่านแบบชิวๆหน่อยครับเพราะว่าจริงๆมีข้อมูลจากเอ่อนัก วิชาการกับresearch team คุณธนิดากับคุณสัทธิดาเมื่อกี้ใช่ไหมครับก็ค่อนข้างเอ่อหนักก็คือหนึ่งก็คือเห็นได้ตัวเลขว่ายังยังมีหลายอย่างที่ต้องทำอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็มีต้นทุนที่เอ่อยังมี financing gap ที่อยู่ในนั้นครับขอไปสไลด์ถัดไปครับสไลด์ถัดไปจริงๆที่นี้เอ่เมื่อกี้พูดถึงหัวข้อคุณมาร์คพูดถึงหัวข้อของ financing the transition จริงๆอันนี้จะมาจากทางฝั่งแบงก์ชาติของประเทศไทยแบงก์ชาติประเทศไทยก็คือรัฐบาลอ่ะตอนที่ตั้ง NDC เนาะมีทุกท่านผู้ใหญ่ไปถ่ายรูปที่คอปเอ่อแต่ละรอบใช่ไหมฮะมีคอป282930เอ่อเอ่อ ปีที่แล้วฝั่งคอป30ก็จะมีการเปิดทั้งหมดนะทุกประเทศอีก200ประเทศก็จะมีรวมกันให้เห็นว่าเอ่อภายในปี2035ต้องการทุน US ดอลลาร์1.3 trillion 1.3 trillion ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ไม่ใช่จาก2026ถึง2035แค่1.3 trillion นะคือทุกปีต้อง1.3 trillion นะก็ถ้าอยากจะเข้าไปบรรลุเป้าหมาย net zero ของทุกประเทศแต่จริงๆเป้าหมายนี้คือเพื่ออะไรใช่ไหมฮะเราตั้งเป้านี้เพื่ออะไรทุกท่านอาจจะต้องเอ่อจะตั้งคำถามใช่ไหมฮะเราเอาเงินมาใช้ทำอะไรอ่ะเอาเงินมาใช้ปลูกต้นไม้เหรอแค่เนี้ยนะเอ่อแต่จริงๆ1.3 trillion น่ะคือเขาก็จะมีตั้งโปรแกรมมาเขาเรียกว่า road from Baku to Belém ใช่ไหมฮะอ่าคอป29เขาก็จะมีประชุมที่อาเซอร์ไบจานบาคูคอป30จะประชุมที่บราซิลจะเป็นเบลเลมทุกคนจะระบุออกมาบอกว่าถ้าไม่อยากให้อุณหภูมิของโลกใบนี้อ่ะก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะทะลุเอ่อเอ่อเพดานของ1.5 องศาแล้วใช่ไหมฮะถ้าไม่อยากให้มันเกินกว่านั้นอีกอ่ะเราก็ต้องรีบเร่งขึ้นให้เอ่อรีบดีคาร์บอไนซ์เพราะฉะนั้นอ่ะเหมือนประเทศไทยก็เหมือนกันคำว่า NDC 3.0ถ้าไม่มี1.0 2.0 3.0ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่ USB เนาะเอ่อ NDC เขาก็จะการขยับเวลาเร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมาการที่เราทำอะไรบ้างที่จะต้องมีเดดไลน์มากขึ้นอ่ะก็คือด่วนขึ้นถูกไหมฮะสมมุติว่าอยู่ในเอ่อภาคธุรกิจเราก็จะเห็นว่าถ้าเราต้องเพิ่มรายได้มากขึ้นภายในกี่ปีอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะทีมงานของเราอาจจะต้องแบบว่าคิดวิธีการใหม่ที่จะต้องทำอะไร อะไรบ้างที่ทำให้เดดไลน์นี้อ่ะที่ไวขึ้นจะบรรลุเป้าหมายนี้ยังไงแต่ทีนี้ถ้าเราทุกคนจะชัดเจนว่าเหมือนที่CFNT พูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมฮะNDC 3.0ของเราคือเราต้องทราบบัดเจ็ตของนั้นคืออะไรคาร์บอนบัดเจ็ตของประเทศเราคืออะไรคือภายในปี2035เราต้องลดจาก base year นะ2019ตั้งแต่ NDC 2.0นะเราต้องลดกี่เปอร์เซ็นต์ฮะเอ่อเอ่อเอ่อ40%ใช่ไหมฮะ40%แล้วก็มากขึ้นก็คือ47%ไวขึ้นทั้งหมดเราก็ต้องลดประมาณ153,000 ตันของ CO2 แล้วก็การที่วิเคราะห์มาใช่ไหมครับCFNT วิเคราะห์มาโอเคใครมีหน้าที่ต้องทำทีนี้เงินมาจากใครใช่ไหมฮะใครจะใครจะมาทำเงินมาจากไหนทุกครั้งเราก็จะถามว่าต้องมี investment เท่าไหร่แต่คำถามก็คือเงินมาจากไหนฮะเพราะฉะนั้นคือทางสถาบันการเงินจริงๆ UN น่ะหลักๆ UN ก็จะมี UNEP FI United Nations Environmental Program Finance Initiative Financing Initiative เขาก็จะมีแบ่ง3 กลุ่มมันจะมี Principles for Responsible Banking Principles for Responsible Investment กับ Principles for Responsible Insurance เขาจะแบ่ง3 กลุ่มนี้เพราะว่า3 กลุ่มนี้เขาจะมีเงินมากที่สุดที่อยู่ในมือเขานะอาจจะไม่ใช่เงินของเขาแต่อยู่ในมือเขาเพราะฉะนั้นลงมาที่การธนาคารแบงกิ้งแบงก์ชาติที่อยู่ในแบงก์ชาติประเทศไทยที่อยู่ในกลุ่มใหญ่ของ NGFS ด้วย Network for Greening the Financial System ด้วยก็จะมีหน้าที่นี้ที่จะมาช่วยคิดไอเดียออกมาว่าจะให้ทุนนี้ใช่ไหมฮะที่ให้เงินเข้ามาภาคธุรกิจยังไงเข้ามาภาครัฐยังไงเข้ามาทางนโยบายยังไงที่จะมาส่งเสริมใช่ไหมฮะคำว่าต้องการ investment 7 billion US dollar เพิ่มขึ้นในการเอ่อเอ่อทำให้ NDC ไวขึ้นจากปี2065ถึงปี205050 net zero target ของประเทศไทยอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นbackground ก็คือแบงก์ชาติจะมี financing the transition มา หลักๆคือให้ทุกท่านใช้คิดคำนี้ก็คือสิ่งที่คุณสัทธิดากับคุณธนิดาพูดถึงเมื่อกี้ก็คือทุกเซกเตอร์ที่ต้องลดนะเขาเรียกว่า brown sector มีบางเซกเตอร์เขาเรียกว่า brown sector เนอะ brown sector ก็คือไม่ใช่ทุกอย่างที่เขาทำก็คือ green ได้ทันทีเลยอย่างเช่นพลังงานอย่างเช่น oil and gas sector อย่างนี้มันเป็นหลักแต่2 เซกเตอร์นี้
เราไม่ดูในทางเราไม่ดูในทาง carbonization ก่อนนะสองเซกเตอร์นี้มันคือสปายใช่ไหมครับมันคือเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะมันคือปัจจัยหลักที่ทำให้ GDP ของเราเดินต่อได้ ใช่ไหมเราก็จะทุกท่านก็จะเห็นว่าโอ้ย GDP ของประเทศไทยตอนนี้คือเราขึ้นภูเขาอยู่ใช่ไหมฮะก็จะมีคนบอกว่า1.5%การเติบโตหรือว่า2%มันก็ยากอยู่อยากจะให้เราลดอีกใช่ไหมฮะเออเราต้องทำยังไงให้ GDP ขึ้นแต่คาร์บอนลงถูกไหมฮะก็จะมี K graph มาอย่างนี้ถูกไหมครับ GDP เราสูงขึ้น production ของเราต้องสูงขึ้นแต่คาร์บอนของเราต้องน้อยลง เพราะฉะนั้นในภาคเอกชนภาคธุรกิจกับทางธนาคารเราก็จะต้องมี transition plan ออกมาแล้ว transition plan ที่ไม่ใช่อยู่ที่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเดียวแต่ก็จะมีการทำธุรกิจยังไงให้รายได้เพิ่มขึ้นแล้วใช้วิธีการอะไรที่เอ่อเอ่อเอ่อ ในการเติบโตของธุรกิจของเราอ่ะมีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยในทั้งหมดทั้งนี้นะที่ที่สองท่านพูดถึงเมื่อกี้คือ mitigation เราทำ mitigation ยังไง carbon accounting ของเราก็คือใช้153,000 ตันนี้จากภาคธุรกิจต่างๆลดยังไงแบ่งลดแต่ถ้าเราไม่ลดผลที่ออกมาคือตามที่คุณมาร์กบอกว่าเอ๊ะมี physical risk ไหมphysical risk กับ transition risk อันนี้ก็จะต้องแยกมาดูความเสี่ยงทางการเปลี่ยนผ่านก็คือนโยบายอะไรบ้างที่จะมาบังคับภาคธุรกิจให้เขาลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในเจอร์นี่ของการบังคับนี้อย่างเช่นการใช้กลไกของภาษีคาร์บอนก็จะมีผลกระทบต่อ P&L ของธุรกิจนี้ถูกไหมฮะการเพราะว่าเขาไม่มี cost pass through สมมติว่ารัฐบาลเขาจะเก็บภาษีคาร์บอนที่ภาค oil and gas อย่างนี้ภาค oil บริษัท oil and gas อะเขาจะส่ง cost นี้ต่อให้ประชาชนไม่ได้ เพราะจะทำให้น้ำมันสูงขึ้นใช่ไหมครับขนาดนี้อ่ะเขาตีกันที่ฮอร์มุสอ่ะเราก็น้ำมันก็แย่แล้วถูกไหมฮะก็ยังถ้าจะเก็บภาษีคาร์บอนอีกโอเคไม่ได้เพราะฉะนั้น cost pass through mechanism ไม่มีเขาจะเขาจะดำเนินธุรกิจของเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือว่าพลังงานต่อยังไงค่าไฟก็ไม่ให้เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะค่าน้ำมันไม่ให้เพิ่มขึ้นแต่เขาเก็บภาษีคาร์บอนเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้ก็เขาเรียกว่าความเสี่ยงทางการเปลี่ยนผ่าน แต่สิ่งที่เขาจะช่วยถ้ามีความเสี่ยงทางการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็คือจะให้ความเสี่ยงทางกายภาพลดโอเคจะชะลอไม่ให้มีภัยพิบัติที่มาสูงขึ้นภัยพิบัติอย่างเช่นพายุ1 ใน 1001 ใน 1,000น้ำท่วมที่มี damage 1 ใน 1001 ใน 1,0001 ใน 1,000 ปีนะก็คือสิ่งที่มาถ้าเราดู normal distribution ใช่ไหมครับที่ความหนักหรือว่าความถี่ของภัยพิบัติทางธรรมชาติมาจะได้ไม่ให้มัน damage ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเรามี target เยอะ adaptation ก็ต้องจะได้น้อยลงนิดหน่อย แต่ถ้าเรามี target น้อย adaptation ของเราน่าจะต้องสูงขึ้นนี้แหละเพราะว่าน้ำท่วมมาเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราก็จะต้องใส่เข้าไปในสิ่งที่เราเรียกว่า transition plan เบื้องต้นก็คือ mitigate ความเสี่ยงก่อนไม่ให้เขาอุณหภูมิสูงขึ้นขนาดนั้นก่อนเราแบ่งคาร์บอนว่าเราจะแต่ละคนต้องลดน้ำหนักยังไงไม่ใช่ลดคาร์บอนยังไงเนาะลดคาร์บอนยังไงเสร็จถ้าลดไม่ได้สิ่งที่ตามมาก็จะมีความเสี่ยงที่เราเรียกว่า chronic risk หรือว่า acute risk ที่ไม่ใช่ความเสี่ยงที่น่ารักนะไม่ใช่acute risk นะคือภัยพิบัติที่มาเป็นช็อคเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมแบงก์ชาติเขาก็จะมีทำ climate stress test ออกมาถ้าน้ำท่วมหาดใหญ่น้ำท่วมปี54มาก็จะมีผลกระทบต่อเครดิตของภาคธุรกิจกับภาคประชาชนยังไงแล้วก็ chronic risk ที่มาอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆระดับทะเลที่มาขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทั้งหมดทางธนาคารกับภาคเอกชนเราก็จะต้องตั้ง sectoral pathway ขึ้นมาถ้าดูในสไลด์นี้เนาะอันนี้แค่เล่าไวๆเนาะ in general คือแต่ละพรรคเราก็ต้องมี sectoral pathway ที่สอดคล้องกับการเติบโตของธุรกิจของเขาด้วย
เนาะเขาเติบโตยังไง so เราก็จะ mix and match ว่าเราต้องมี target ยังไงกับ adaptation ยังไงแล้วก็ออกมาเป็น implementation ดูกล่องสีเทาๆที่แบบเทาเข้มขึ้นมาใช่ไหมก็คือจะรวมทุกอย่างเข้าไปมี social economic impact อยู่ในนี้ด้วย policy นโยบายสมมติว่าพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพรบอากาศสะอาดพรบอะไรต่างๆที่ออกมาแหละคือห้ามเดือดร้อนประชาชนก่อนอันนี้คือบทเรียนที่ได้มาจากทรูโดเนาะจากแคนาดาถ้าการที่เขาตั้ง carbon pricing fossil fuel pricing สูงขึ้นทำให้มีเงินเฟ้อมากขึ้นทำให้ประชาชนเดือดร้อนก็เลยเขาจะกลายเป็นภาคของเขาอะเกือบที่จะเลือกตั้งแพ้แล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องเปลี่ยนวิธีการทำให้มาคานี่มาทำแล้วมาคานี่เขาก็จะมีต้องใส่ทางกลางถูกไหมครับอ่าโอเค next slide เราจะทำ brown to less brown ยังไงแต่ผมก็จะไม่ลงเลือกแหละว่ามุมมองของธนาคารกับภาคเอกชนคือยังไงแต่อันนี้แค่ตัวอย่างเราจะสร้าง committed demand มาทุกอย่างเขาต้องลงที่ตัวเลขทุกอย่างต้องลงที่ตัวเลขเราก็จะบอกว่าโอเคภาคธุรกิจของเชื้อเพลิงฟอสซิลของผลิตพลังงานขนส่งอะไรต่างๆแต่ CMB ไทยเราก็จะเริ่มจากภาคใหญ่ก่อนพลังงานเอ่อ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  power generation กับทาง oil and gas ก่อนว่าแต่ละ sector เขาต้องลดยังไงแล้วก็เขาต้องการใช้ระดมทุนยังไงเพราะฉะนั้น project list ทั้งหมดจะออกมาเลยโอเคปีที่แล้วทาง CMB เราก็จะอีกที่ทางทีม CFNT ยังไม่ได้เล่าให้ฟังก็คือการผลิตปูนซีเมนต์มันก็คือมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงเข้าไปดูว่าคลิงเกอร์ของเขาการใช้พลังงานของเขาต้องทำอย่างโอเค next slide เวลาขอ1-2 นาทีให้จบเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาจะเลยไปโอเค next slide ตอนที่ดูสิ่งนี้ก็คืออาจจะต้องเรียงโปรเจกต์ออกมานี้แหละเอ่อต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับการที่เราระดมทุนต้องดูว่าแต่ละโปรเจกต์ของของภาคธุรกิจนะจะออกเป็นบอนใช่ไหมตราสารหนี้พันธบัตรไม่งั้นก็คือออกเป็นโลนเพราะว่าไม่มีธุรกิจไหนที่แบบทำบุญนะเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอะก็ต้องทำเป็นธุรกิจเนาะทำอยู่ในธุรกิจของเขาการสร้างโซล่าร์ต้องสร้างกี่เมกะวัตต์อเวอร์ขึ้นมาวินต้องสร้างกี่เมกะวัตต์อเวอร์ขึ้นมาถ้าเราดูใน PDP ของเรา Power Development Plan อันใหม่ของเราถ้าเราไป explore nuclear SMR เราจะไปดูจากสิงคโปร์จากมาเลเซียอะไรบ้างเราก็จะต้อง pilot SMR ยังไงแล้วก็ถัดไปเราต้องทำแบตเตอรี่ BESS ยังไงทั้งหมดเราลงที่ตัวเลขที่มาที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่แล้ว business ของเซกเตอร์นี้เขาจะใช้เป็นกำไรเท่าไหร่แล้วก็ต้นทุนเท่าไหร่ที่เขาต้องการ financing จากโลนกับบอนด์แต่ทั้งหมดนี้ก็จะลงที่ICMA ICMA เขาก็จะมีหลักการที่บอกว่าออก green bond ยังไงออกsustainable bond ยังไงออก transition bond ยังไงแต่ที่ประเทศไทยเราก็จะมีเรียกว่า taxonomy ที่ไม่เกี่ยวกับ tax นะก็คืออนุกรมวิธานคือการแบ่งแยกกิจกรรมอะไรบ้างที่เขาจะเป็นสีเขียวได้หรือว่าสีเขียวไม่ได้โอเคสไลด์ถัดไปเดี๋ยวผมก็จะข้ามไป oil and gas กับซีเมนต์แต่อยากให้ทุกท่านทราบว่าเมื่อกี้ที่พูดถึงเนาะ oil and gas เขาต้องลดก็คือจะมี CCUS กับ SAF แหละเพราะว่า sustain ทางการบินเขาไม่มี EV เครื่องบินเนาะเดี๋ยวชาร์จไม่พอก็ต้องก็น่ากลัวอยู่นะเขาก็ต้องใช้ SAF Sustainable Aviation แต่ทุกอย่างนี้คือธุรกิจกับ Decarbonization ต้องอยู่ด้วยกันซึ่งเราต้องคิด Product คิด Project อันนี้ออกมาถัดไปซีเมนต์เราก็จะข้ามไปซีเมนต์เนี่ยซีเมนต์เขาก็จะมีโซลูชันของเขาเหมือนกันในสไลด์ถัดไปฮะเอ่อเอ่อในคลิงเกอร์ในซีเมนต์เราก็จะต้องลงลึกเข้าไปดูว่าแต่ละที่ sectoral pathway ต้องทำยังไงให้ decarbonize แต่หลักการก็คือเรายิ่งไม่มี target เราจะต้อง adaptation ต้องทำยังไงมันคือต้องมี balance ด้วยฮะถัดไปฮะสไลด์ถัดไปฮะเอ่อจะข้ามได้นะอันนี้ให้ทุกท่านเห็นว่าThailand Cement Manufacturing Association เขามีแต่ที่ CMB ไทยแค่แชร์ให้ทุกท่านทราบว่าโอเคเราก็จะคุยกับลูกค้าแต่ละท่าน
เราก็จะมี30 billion ไทยบาทมาโอเค in the pipeline มีโปรเจกต์อะไรบ้างที่จะออกเป็น financing ในทางโลนหรือว่า green loan เอ่อเอ่อที่ align กับ taxonomy เนาะไม่งั้นก็คือออกบอนด์ทุกท่านจะไปไทย BMA เว็บไซต์เนาะเอ่อจะลิสต์มาดูว่า GSS bond ESG bond น่ะเขาจะ classify เอกสารมีอะไรบ้างจะออกมาเป็นบอนด์เลยถัดไปฮะสไลด์ถัดไป ทั้งหมดนี้30,000 ล้านอ่ะไม่พอที่จะสนับสนุน7 billionของ CFTN พูดถึงเมื่อกี้ฮะแต่อยากจะส่งกลับไปให้ทางคุณธนิดามาบอกว่า path forward เอ่อต้องทำอะไรบ้างครับขอบคุณครับค่ะก็หลังจากที่เราได้ฟังทั้งNDC เป็นยังไงนะคะมุมมองของธนาคารเป็นยังไงนะคะธนาคารจริงๆก็เป็นคล้ายๆเป็นฟันเฟืองนะคะที่ช่วยจัดสรรเงินทุนให้ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ลงอยู่หน้างานเป็นแบบเทคโนโลยีสุดๆแต่ว่าเป็นอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะคะคล้ายๆเป็นกองหลังที่จะขับเคลื่อนให้ทางทัพนักกีฬาของเรานะคะทางทีมฟุตบอลเราไปข้างหน้านะคะทีนี้อยากจะลองดูว่าอันนี้คือดอนมาจากเปเปอร์นะคะว่าเราอะเออ พอจะทำยังไงได้บ้างนะคะที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยไปสู่จุดหมายนะคะที่Net Zero 2050นะคะอย่างแรกก็คือเรามองว่าจริงๆแล้วอะค่ะ Data เนี่ยหรือว่าความโปร่งใสของเรื่องข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วอันนี้ขออนุญาตซึบก็คือว่าเนื่องจากว่า แบบ you can't manage what you don't measure ใช่ไหมคือถ้าเราไม่วัดอะไรเลยเราไม่รู้สถานะในปัจจุบันเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะจัดการเงินที่เรามียังไงนะคะเช่นเดียวกันถ้าเราไม่รู้ว่ารายรับเรามีเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยังจะจัดการรายจ่ายของเราเนี่ยไม่ได้นะคะมันจะต้องให้มันสมดุลกันทีนี้ก็คือเราก็เลยลองนำเสนอว่าด้วยหนึ่งก็คือ Data เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจะสำคัญยังไงนะคะมันจะต้องมาพร้อมกับเมื่อมี NDC แล้วเนี่ยมันก็ควรจะมีตัวที่เรียกว่า action plan เนี่ยตามมาด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นเนาะ เอ่มทีนี้เราจะถามว่าแล้วตอนนี้ในประเทศเราถ้าเราอยากจะรู้ว่า Data ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้างใช่ไหมคะก็คือเราอะทาง CFNT อะค่ะลองใช้เป็นงานศึกษาของเรานะคะที่เผยออกไปปีที่แล้วนะคะเราลองรวบรวม landscape นะคะภูมิทัศน์ทางการเงินของด้าน climate ทั้งหมดนะคะท่านจะเห็นได้ว่าทางด้านขวานี่มันกำลังแอนิเมตเนี่ยทุกคนสามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ของ CFNT นะคะทางด้านกราฟซ้ายสุดนะคะก็คือว่าเป็น source of fund นะคะคือว่าใครให้เงินหรือว่ามีการลงทุนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่ารับมือกับโลกร้อนยังไงบ้างนะคะซึ่งโอเคเรามีภาครัฐเนาะภาครัฐก็มีเรียกงบประมาณออกมาภาครัฐก็จะมีเงินของภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าธนาคารเองเขาก็ทำของเขาอย่างที่คุณเจสันเล่านะคะเขาก็จะเปิดเผยตามรายงานประจำปีหรือว่ารายงานความยั่งยืนเนาะก็จะอยู่ในภาคของภาคธนาคาร อ่าภาคธนาคารก็มีเอกชนเองหรือว่าบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีออกรายงานเหมือนกันหรือว่ากองทุนต่างๆคือทุกคนน่ะให้ประเทศไทยแต่ว่ามันยังไม่เคยมีใครบอกเลยว่าเราทั้งประเทศเราอะมีเท่าไหร่นะคะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เซเว่นทีทำวันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้รู้สเตตัสโคนะคะว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วเราก็รู้นะคะว่าตอนนี้เรามี1.7 ล้านใช่ไหมคะผ่านมา7 ปีเรามี1.7 ล้านทีนี้เราเหลืออีกแค่ไม่กี่ปีที่เราจะไป Net Zero อะค่ะ มันอาจจะต้องดับเบิลหรือว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเห็นช่องว่างระหว่างเงินที่เราต้องการกับเงินที่เรามีได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะซึ่งทุกท่านสามารถแล้วเราก็ได้แยกเป็นเซกเตอร์แล้วก็ซับเซกเตอร์นะคะจะได้รู้ว่าตัวเอ่อเงินมันไปที่ Energy แล้วมันไปที่ไหนต่อนะคะเพราะว่าอย่างในตัว Energy เองมันก็มีซับเซกเตอร์มากมายเช่นแบบผลิตไฟด้วย Renewable Energy ผลิตไฟด้วย Biomass นะคะซึ่งมันก็จะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ต่างกัน ก็สามารถคือเราเป็นตัวตั้งต้นให้ก่อนอะค่ะถามว่ามันครบถ้วนทุกอันเลยไหมก็อันนี้อาจจะไม่ได้ครบถ้วนทั้งหมดนะคะแต่ว่ามันเป็นอันที่มัน comprehensive หรือว่าเห็นภาพรวมที่สุดแล้วเพราะมันยังมีบางหน่วยเช่นพวก เช่นกลุ่ม impact investor นะคะหรือว่าองค์กรอื่นๆที่เราอาจจะยังเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนกับว่า universe ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะยิบย่อยรายละเอียดเยอะมากนะคะเพราะเราเก็บจาก bottom up ด้วยนะคะเราเก็บประมาณ3,500 กว่าโครงการนะคะถึงจะได้ตารางนี้ขึ้นมาแล้วก็ถ้าในอนาคตถ้า Data เป็นเรื่องสำคัญนะคะเราก็ยังจะ continue ตัว tracker นี้ต่อไปนะคะมันชื่อว่า Climate Finance Tracker ซึ่งในปีนี้เราก็กำลังทำอยู่แล้วก็จะพยายามครอบคลุมsource of fund ให้ได้มากขึ้นเพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมให้ได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เหมือนถ้าเรามี Data ที่ค่อนข้างโปร่งใสนะคะเราก็สามารถดูได้ว่าเราอยู่ที่ไหนเราต้องการเท่าไหร่แล้วก็เราจะ manage gap
ระหว่างที่เรามีและเราไม่มียังไงนะคะเวลานักลงทุนเข้ามามองก็จะเห็นได้ว่ามันยังมีโอกาสนะมันยังมีช่องว่างที่เขาสามารถเข้ามาปิดแก็ปเข้ามาปิดช่องว่างเข้ามาให้ศักยภาพพัฒนาศักยภาพอะไรอย่างนี้ต่อไปได้ค่ะซึ่งอันนี้อยู่ในเว็บไซต์ CFNT นะคะสามารถเสิร์ช Climate Finance ไทยนะคะแล้วก็ไปที่ตรงคำว่า tracker ตรงนี้นะคะแล้วก็จะเห็นมันแอนิเมตได้เลยค่ะแล้วก็เรามี methodology แล้วก็มีสไลด์ที่เคยนำเสนอไปแล้วอยู่ในเว็บไซต์ด้วยนะคะอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะคะเรื่องแรกคือเรื่องข้อมูลนะคะเราจะเป็นจะต้องรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะอ่าข้อที่สองนะคะก็คือว่าจากข้อมูลที่เราไปดูมาเนี่ยในตัว tracker นั้นเราก็เห็นได้เลยว่า2 ใน 3ของเงินที่มาลงทุนเกี่ยวกับการลดก๊าซเรือนกระจกตาม NDC หรือว่าตามที่ประเทศเรากำลังจะมุ่งไปเนี่ยมันมาจากเอกชนนะคะคือประเทศเราเนี่ยเป็น private led เนาะก็คือเอกชนเป็นผู้เดินนำเพราะว่าโอเคหนึ่งมันเป็น low hanging fruit ก็ได้จะมองว่ามันเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ง่ายสามารถเพิ่มความสามารถทางการแข่งขันได้ในระยะยาวนะคะเพราะว่าบางทีลูกค้าหรือผู้ค้าเนี่ยก็จะเริ่มมองหาบริษัทที่สนใจเรื่อง climate มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเอกชนทำดีแล้วนะคะรบกวนทำต่อไปนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะเพราะประเทศเรายังต้องการการขับเคลื่อนทางด้านนี้อยู่มากนะคะแต่ว่าในมุมของรัฐบาลเองก็จะเห็นได้ว่าเป็นลำดับ4นะคะถ้าเราไม่รวม SOE ก็คือหรือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะจริงๆที่รัฐวิสาหกิจเยอะเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบริษัทพลังงานหรือเป็นบริษัทที่อยู่ในโครงสร้างพื้นฐานนะคะมันก็เลยมีจำนวนการลงทุนค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าจำนวนโปรเจกต์อาจจะไม่ได้เยอะแต่เม็ดเงินมันเยอะอะค่ะทีนี้พอมาดูว่ารัฐบาลเนี่ยโรของรัฐบาลจริงๆรัฐบาลสามารถเป็นผู้ที่เข้ามาช่วยขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้คือเอกชนนำไปรัฐบาลสนับสนุนตามแล้วรัฐบาลเองก็สามารถเป็นผู้นำหรือว่าลุกขึ้นมาจัดการเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเช่น ด้วยความที่รัฐบาลเนี่ยสามารถเป็นเอ่อทำกลไกที่เรียกว่า de-risking นะคือเหมือนกับว่าเขาสามารถช่วยซัพพอร์ตตรงไหนทั้งซัพพอร์ตทางเรื่องนโยบายนะคะแล้วก็อยากเห็นตัวพรบ Climate Change Act เนี่ยเอ่อบังคับใช้โดยเร็วนะคะแล้วก็ยังคาดหวังว่ามันน่าจะสามารถบังคับใช้ได้ภายในปลายปีนี้ต้นปีหน้านะคะเมื่อไหร่ที่เรามีรัฐบาลแล้วนะคะแล้วนอกจากนั้นใน Climate Change Act เนี่ยมันก็ยังมี Climate Change Fund นะคะซึ่งเป็นกองทุนที่จะคือในแอกอะค่ะมันจะค่อนข้างมี element ของเอ่อ economic หรือว่าเศรษฐกิจเยอะมากค่ะเช่น carbon tax ตลาด carbon taxonomy อย่างเงี้ยนะคะก็คือในนั้นน่ะมันก็จะมีเรื่อง climate fund ด้วยที่เราจะเอาเงินที่เราเก็บจากเรื่อง carbon tax เนี่ยไปช่วยทางลดการเรือนกระจกแล้วก็ต้องรับปรับตัวกับสภาพอากาศอะนะคะก็เราก็อยากจะเห็นตัวฟันเนี้ยมันถูก channel ไปในเอ่อภาคส่วนที่ต้องการจริงๆอะนะคะหรือว่าเป็นภาคส่วนกลุ่มเปราะบางก็เพื่อที่จะทำให้การจัดสรรนะคะมันถูกจุดมากยิ่งขึ้นนะคะคือรัฐบาลอะสามารถ play role ตรงนี้ได้แล้วนอกจากนั้นแล้วตัวรัฐบาลเองก็อาจจะสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยการพยายามทำให้แผนที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศนะคะมันอไลน์กันมีแผนอะไรบ้างนะคะก็คือมันมี NDC 3.0ใช่ไหมที่เรากำลังพูดถึงอยู่เอ่อ attach to NDC 3.0เนี่ยปกติมันจะต้องมี action plan ออกมาอันนึงอะนะคะซึ่ง NDC 2.0เนี่ยมีแล้ว3.0เนี่ยได้ยินทราบมาว่ากำลังทำอยู่อะนะคะก็อยากจะให้มันหนึ่งก็คือ2อันเนี้ยต้องอะไรกันแล้วมันก็ควรจะไปอะไรกับแผนอื่นๆที่กำลังจัดทำหรือว่ามีอยู่แล้วด้วยเช่น Power Development Plan นะคะหรือว่าแผนพัฒนาพลังงานที่ตอนนี้ยังเป็นดราฟต์ปี2024อยู่นะคะ2026นี้คาดว่าอาจจะกำลังจะออกมาเร็วนี้นะคะมาดูว่าซึ่งมันจะเป็นตัวกำหนดการจัดสัดส่วนการใช้พลังงานของประเทศนะคะซึ่งมันก็ควรจะสอดคล้องกับตัวเทคโนโลยีหรือว่าเส้นทางที่เราจะมุ่งไปใน NDC นะคะมันจะได้รอการสอดคล้องกันนะคะอีกแผนหนึ่งที่เรายังไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือแผน NAP นะคะซึ่งมันเป็น National Adaptation Plan นะคะหรือแผนที่เรามาทำตั้งรับปรับตัวกับสภาพภูมิอากาศซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ NDC โดยตรงแบบตรงๆแต่ว่ามันก็ยังมีบางภาคแต่มันเป็นภาคที่ประเทศไทยบอกเปราะบางมากนะคะเพราะว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมอยู่ในเขตร้อนมรสุมเนี่ยค่ะมันมีความเสี่ยงเชิงกายภาพสูงมากก็ถ้าสมมติมันสามารถองคาพยพนี้สามารถขับเคลื่อนไปด้วยกันได้ก็ดีรวมถึง Thailand Taxonomy เองที่เข้าใจว่าตอนนี้ครบ6เซกเตอร์แล้วนะคะแต่ว่าวิธีการทำ technical screening เขียวเหลืองแดงเนี่ยมันอาจจะเอ่อสามารถคือสถาบันการเงินสามารถนำ taxonomy เนี่ยไปใช้ได้แล้วก็รัฐเองก็สามารถนำ taxonomy นี้ไปใช้ในการคัดกรองกิจกรรมนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะโบเรื่อง transition เลยเนี่ยแล้วก็สามารถหยิบ category amber หรือว่าเป็นสีเหลืองขึ้นมาได้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะไปสนับสนุน greenโอเคมันก็ได้เหมือนกันเป็น low hanging fruit แต่ว่า
คนที่เหมือนกับว่ากลุ่มที่อยากจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าหรือว่าช่วยประเทศเปลี่ยนผ่านได้อาจจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในแอมเบอร์ด้วยค่ะนี่จะเป็นอันที่สองนะคะคือรัฐบาลสามารถเอ่อลุกขึ้นมาเป็นกองหลังก็ดีค่ะแต่ว่าสามารถเป็นโค้ชหรือเป็นกองหน้าบ้างก็ได้เหมือนกันในในมุมของ climate finance นะคะสุดท้ายนะคะก็คือว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะประเทศไทยเนี่ยที่ดูต้องการเงินเนี่ยเราต้องการ1.7 ล้านล้านนะคะคุณเจสันบอกว่าจริงๆทั้งโลกเนี่ยต้องการ1.3 trillion US เอสเนี่ยนะคะซึ่งก็คือเยอะมากต่อปีใช่ไหมคะเราไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนแล้วก็เราก็ยังเป็นประเทศที่ยังสามารถขอความช่วยเหลือหรือว่าไปจับมือร่วมกับmultilateral facility ต่างๆนะคะซึ่งคือเป็นกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยกันเปลี่ยนผ่านนะคะช่วยระดมเงินลงทุนได้นะคะซึ่งอันนี้ลองแนะนำเป็น3 ก้อนนะคะคือก้อนแรกคือ JETP จะเป็นจริงๆ JETP นี่ไม่ได้เป็นองค์กรนะคะคือว่าในอินโดเนี่ยเขาพยายามจะเปลี่ยนผ่านเนื่องจากเขาใช้ถ่านหินเยอะมากใช่ไหมคะเขาพยายามจะเปลี่ยนผ่านถ่านหินเนี่ยด้วยการตั้ง JETP ขึ้นมาก็คือ Just Energy Transition Partnership นะคะในอินโดซึ่งก็มีนานาประเทศนะคะถ้าลองไปเสิร์ชดูเนี่ยจะเห็นได้เลยว่านานาประเทศทั้งยุโรปมากันหมดเลยนะคะช่วยกันนำเงินเนี่ยมาช่วยอินโดให้เปลี่ยนผ่านนะคะซึ่งเครื่องมือก็มีเยอะมากให้เปล่าก็มีนะคะเป็น low interest rate loan หรือว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำก็มี concessional loan รวมถึงให้ TA นะคะ technical assistant ด้วยว่าอยู่ทำอย่างนี้สิดีนะก็คือให้ทั้งให้ความรู้แล้วก็ให้เงินนะคะซึ่งตอนนี้น่าจะประมาณ20 billion US นะคะที่อยู่ที่อินโดและอินโดก็พยายามจะเปลี่ยนผ่านตัวเองเหมือนกันแต่เข้าใจว่าก็ค่อนข้างท้าทายเพราะว่าถ่านหินเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศนะคะถัดมา GCF CIF อันนี้น่าจะเป็นmultilateral climate fund นะคะหรือว่ากองทุนเพื่อสภาพอากาศที่เป็นระดับพหุภาคีนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นสมาชิกอยู่แล้ว focal point ของกองทุนทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่กรม DCCE นะคะสกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะก็อย่างปีล่าสุดค่ะเขาทั้ง4 องค์กรได้ประกาศในขอบว่าเขาอะให้เงินราวๆ34 billion US นะคะแล้วก็ถ้าสมมติรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมัน100 กว่าบิลเลียนเลยก็คือมีทั้งเรื่อง co-financing ด้วยหรือว่าให้คนเดียวด้วยนะคะนี่ก็เป็นมุมที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถ tap on ได้โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับ climate adaptation นะคะที่มันอาจจะ off NDC นิดนึงก็คือ NDC เนี่ยมันค่อนข้างโฟกัสไปที่ mitigation แล้วก็อยากจะให้ตัว adaptation เนี่ยมันอยู่ใน mainstream ด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าจะขับเคลื่อนไปสู่ net zero ได้เนี่ยมันจะต้องร่วมมือกันนะคะร่วมกันทั้ง2 อย่างอันสุดท้ายก็คือที่คุณสาธิดาได้เล่าไปนะคะคือ TFF ก็คือประเทศไทยเนี่ยถ้าดูตาม criteria เนี่ย qualify แล้วคือเราเข้ารอบคือแต่เรายังไม่ได้เข้าร่วมค่ะคือเราเข้ารอบว่าเราสามารถเป็นเราสามารถเอาเนี่ยมาขอเงินทุนได้เพื่อที่จะมาทำเรื่องป่าไม้เพื่อที่จะทำตัวดูดซับก๊าซเรือนกระจกตาม NDC นะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าร่วมกับเขาเท่านั้นเองเพราะว่าการเข้าร่วมเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ต้องมีการต้องมี clear political will นะคะนี่แน่นอนรัฐบาลจะต้องชัดเจนว่าเราจะมาทางนี้เราจะร่วมกับอันนี้เราต้องมีการตั้งโครงสร้างอะไรเพิ่มเติมนะคะซึ่งอันนี้ถือว่าเราเข้ารอบนะคะแต่เรายังไม่ได้เข้าร่วมก็ถ้าเราเข้าร่วมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถ financing ตัวเองหรือว่าหาเงินลงทุนเพื่อที่ทำให้ตัวเองเปลี่ยนผ่านไปที่ net zero 2050ได้อย่างแท้จริงนะคะสุดท้ายนะคะ TK away อันนี้แค่จะลองเล่าสรุปภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะว่าในงานศึกษาอันนี้หรือว่าที่เรามาชวนกันพูดคุยที่เรามองเห็นมีอะไรบ้างค่ะอันแรกก็คือเราเห็นว่า ambition ของประเทศไทยเนี่ยมันไปข้างหน้าแล้วคือเราลดเป้าหมายนะคะจากปี2065นะคะเป็น2050นะคะเป้าหมายการเรือนกระจกสุทธิเป็น0นะคะซึ่งดีไหมดีนะคะเพราะว่าเราก็จะเท่ากับเพียนะคะเหมือนกับว่าเราก็ก้าวทันประเทศเพื่อนบ้านแล้วแต่ว่าสิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่จะแมทช์ตัวเงินนะคะเงินลงทุนกับเป้าหมายที่เราจะไปนะคะช้าเร็วไม่ว่าช้าเร็วยิ่งมันก็ควรจะเป็นระดับเขาเรียกว่าไงคะเหมือนช้าเร็วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามันสามารถในจังหวะที่เหมาะสมได้เนี่ยก็จะดีนะคะอันที่สองก็คือถ้า NDC เนี่ยมันก็จะพูด mainstream เลยไปที่ mitigation อย่างที่เราให้ฟังนะคะก็คือแต่ adaptation เนี่ยก็อยากจะให้มีคนมองถึงตัว adaptation financing ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วมันต้องเป็นภาครัฐขับเคลื่อนนะคะจริงๆจากตัว climate finance tracker ของเราเนี่ยเป็นภาครัฐขับเคลื่อนประมาณ90 กว่า% เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มันก็ยังจะดู underfunded อยู่แล้วก็ถ้าในอนาคตเราก็ยังมีสามารถไป tap on multilateral climate fund ได้นะคะภาษาอังกฤษอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่ามันคือกองทุนที่พหุภาคีที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะอ่าอันที่สามก็คือโอเค
มันมี mitigation แล้วมี adaptation แล้วใน NDC มันจะมีบรรทัดที่เป็น carbon sequestration นะคะก็คือการดูดซับก๊าซใช่ไหมคะที่มันจะเป็นติดลบข้างหน้าค่ะก็คือเราเห็นละว่าเราจะต้องลดก๊าซแน่นอนต้องดูดซับแน่นอนแต่เรายังไม่มีเงินเหมือนว่าเรายังไม่ได้ระบุเงินว่าการดูดซับก๊าซมันไม่ได้อยู่ดีๆวันหนึ่งฉันปลูกต้นไม้แล้วมันก็ดูดซับนะคะการซื้อต้นไม้ทุกต้นมันมีมูลค่าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะไปทำดูดซับก๊าซ carbon sequestration เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินลงทุนแต่ประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้พูดถึงหรือว่า allocate เงินไปยังตรงนั้นมากนักนะคะการที่เราจะไป tap on TFFF หรือว่าอาจจะมีความร่วมมืออื่นนะคะที่มันให้เรื่องเกี่ยวกับ self carbon sequestration forestry แบบนี้ก็น่าจะเป็นหนทางที่ประเทศไทยสามารถหาเงินทุนสนับสนุนที่จะลดก๊าซเรือนกระจกได้นะคะถัดมาก็คือเอ่อเราก็ยังเห็นอยู่ว่าเอ่อมันจะมีตัวเทคโนโลยีที่อาจจะต้นทุนสูงแต่ว่ามี potential mitigation potential เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะก็อาจจะมันอาจจะเป็นความเสี่ยงนะคะที่เราจะเกิดการ allocate เงินหรือว่าการจัดสรรเงินทุนที่อาจจะได้ไม่ตรงจุดมากนักวิธีทางแก้นะคะเราอาจจะเขียนเป็นตัวก็คือเทคโนโลยีก็ยังอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันต้องมี action plan หรือว่ามันต้องมีตัวเอ่อคล้ายๆกับว่า project pipeline ที่โอเคถ้ายูจะซื้ออันนี้แล้วยูจะไปทำอะไรต่อมันจะทำพอ allocate เงินไปแล้วมันจะช่วยลดได้จริงๆใช่ไหมไม่ใช่สมมุติเราจะซื้อรถไฮโดรเจนรถเรือไฮโดรเจนหรือว่ารถเรือไฟฟ้าเนี่ยแต่เรายังไม่มีอินฟราสตรักเจอร์ที่จะมาซัพพอร์ตนะคะอันนี่ก็สามารถทำได้ด้วยการมี action plan ที่ชัดเจนนะคะก็จะช่วย complement ให้ตัว list เนี่ยมันดูเป็นจริงได้มากขึ้นสุดท้ายก็คือเอ่อเรื่องความโปร่งใสนะคะก็คือเป็นหัวใจของนักลงทุนนะคะนักลงทุนก็อยากจะลงทุนในใน pipeline ในโครงการที่เขาเห็น การลงทุนมันต้องมาพร้อมผลตอบแทนนะคะอันนี้มันค่อนข้างแน่นอนเป็นเรื่องเบสการเงินพื้นฐานนะคะถ้าเราลงทุนเราจะต้องได้ผลตอบแทนเพราะฉะนั้นแล้วการที่โปร่งใสเนี่ยมันทำให้นักลงทุนมันสร้างความน่าเชื่อถือให้นักลงทุนได้นะคะไม่ว่าผลตอบแทนจะมากจะน้อยเนี่ยถ้าสมมติมันมี climate benefit อยู่ด้วยเขาอาจจะสนใจถ้าสมมติว่าเขารู้ว่าเงินที่เขาให้ไปมันไปที่ไหนบ้างมันไปทางไหนมันไปช่วยได้จริงนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ก็อยากจะฝากไว้ในวันนี้ค่ะ แล้วทาง CFNT เอ่อจะจะสรุปรายงานเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเชิญคุณมาร์คไปทางต่อไป ไม่แน่ใจว่าทางคุณเจสันน่าจะมีwrap up ด้วยสำหรับมุมมองของภาคธนาคารนะคะต่อหนทางไปในภายภาคหน้าค่ะโอเคครับขอบขอเชิญคุณคุณครับเจสันอ๋อ ได้เลยนะครับ โอเคได้ขอบคุณมากคุณธนิดาครับเอ่องั้นขอเอ่อใช้โอกาสนี้สรุปนิดหน่อยในทางมุมมองของแบบเราต้องทำอะไรต่อเนาะหลังจาก key takeaways ก็คืออยากจะมี call to action นิดหน่อยฮะหลังจากที่เราทราบข้อมูลมาแล้วก็อาจจะต้องเอ่อเราคิดในมุมมองของนักธุรกิจยังไงใช่ไหมครับสิ่งแรกเราก็จะปกติเราก็จะชอบtriple bottom line ใช่ไหมpeople planet profit แต่มีบางครั้งเราก็นึกไม่ออก profit คืออะไรถูกไหมฮะเอ่ออาจจะอยากเอ่อเอ่อให้ทุกท่าน ปรับไอเดียนิดหน่อยว่ามี business model อะไรบ้างเอ่อเราเดี๋ยวผมก็จะแชร์นิดหน่อยว่า call to action มีหนึ่งก็คือ profit สองก็คือ people สามก็คือ process ที่เราทำอะไรได้ profit ก็คืออาจจะเรียงออกมาอีกที่บอกว่า business model อาจจะstrategy team ของท่านจะได้ไปดูว่าโอเค business model canvas value proposition ของเราจะจะต้อง propose ยังไง ถัดไปอยู่ที่ customer facing เราทำอะไรได้บ้างที่มี opportunity อย่างเช่นmarket access หรือถ้าเราทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เราจะเข้า market ใหม่อย่างเช่นจะเข้าไปที่ขายของที่มี CBAM เรามีผลิตภัณฑ์ agriculture อะไรที่ต้องไปดูแลทาง EUDR European Union Deforestation Regulation อะไรต่างๆใช่ไหม EUDR ก็คือไปให้ภาคธุรกิจไม่มีผลกระทบเชิงลบในทางป่าไม้เพราะว่าป่าไม้ก็คือเป็นคาร์บอนซิงค์ของเราด้วยป่าไม้ป่าชายเลนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็จะการคิด business model ใหม่เอ่อresource efficiency การที่เลือกพลังงานเข้าเอ่อ market อะไรบ้างใช้เทคโนโลยีใหม่อะไรบ้าง
แล้วก็การที่เราจะเทรนพนักงานของเราไม่ใช่แค่บอกว่าถึงห้ามที่ปรับ Product ใหม่ขึ้นมามี Service ใหม่เนี่ยไม่ดีใช่ไหมฮะโอเคมี Service ใหม่เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะดู Profitization of Decarbonization การที่เราเข้าสู่เศรษฐกิจคาร์บอนดำไม่ใช่ให้เราเสียสละกำไรแต่เราก็จะหาโอกาสในการทำ business model ใหม่แต่ที่ผมอยากจะเสนอให้ทุกท่านก็คือที่ประเทศไทยเอ่มถ้าเราอยากจะแข่งกับประเทศอื่นอย่างในทางเขาเรียกอะไรนะทรัพย์สินทางปัญญา intellectual property เราจะต้องเน้นนวัตกรรมใหม่นวัตกรรมอะไรได้บ้างที่เราไม่ได้ใช้ของคนอื่นนะปกติถ้าเราใช้ intellectual property ของคนอื่นเราก็จะต้องเสียตังค์แต่จริงๆประเทศไทยถ้าเรามีresearch and development อ่ะเราก็จะทำ commercialization of intellectual property ได้ในทาง decarbonization เพราะว่าเรามี pilot project หลายๆอย่างที่นี่ฮะอันที่สองเรื่อง people อาจจะอยากปรับโครงสร้างนิดหน่อยไม่ใช่ให้แบบมี ESG team อย่างเดียว sustainability team แต่ณปัจจุบัน finance team ก็อาจจะต้องมีเอ่อความรู้ในทาง sustainability ด้วยในทางการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก project team ทีมโรงงานทีมบริหารอาคารอะไรต่างๆเหมือนที่ CMB ไทยเนาะเรา digitalize carbon management to the cloud platform เราก็จะสอนทีมบริหารอาคารจะมา key data ยังไงเข้ามา cloud platform digitalization ยังไงในทาง people อ่ะก็อาจจะมาพัฒนาด้านใน role ต่างๆไม่ใช่แค่แยกสิ่งนี้ออกมาว่าโอเค reporting ทำทุกปีอย่างนี้แต่finance team ESG team sustainability team project team engineering team บริหารอาคาร team procurement team อาจจะต้องมีความรู้นิดหน่อยทางนี้แล้วจะได้รายงานด้วยกันได้แล้วก็หาเอ่อเอ่อโอกาสใหม่ได้อันที่สามคือ process สมัยก่อนอาจจะแค่ทำ impact reporting อะไรต่างๆ risk management แต่ณปัจจุบันถ้าเรามองถึง IFRS-B IFRS S1 S2 ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่แค่มาเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะรายงานผลกระทบรายงานเฉยๆแต่ถ้าตามหลักการของ TCFD เนอะ Task Force for Climate Related Financial Disclosure ที่เกษียณไปแล้วก็เกิดมาเป็น BB ใหม่ก็คือ ISSB IFRS S2 ใช่ไหมฮะอยู่ใน Strategy and Risk Management Pillar เขาจะมีคำว่า Scenario Analysis แต่ทีนี้ถ้า process ของเราเราก็จะจับ Scenario Analysis ได้ไม่ใช่แค่ Scenario ของ Adaptation Scenario ของ Mitigation แต่ Scenario ของ Commercialization กับ Profitization อยู่ในแต่ละเส้น RCP เท่าไหร่หรือว่า SSP แต่พักธนาคารเราก็จะมี NGFS scenario orderly scenario disorderly scenario hot household scenario ตอนที่เราใช้ scenario analysis ออกมาใช่ไหมไม่ใช่ดูดวงนะไม่ใช่ดูอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็จะวางแผน resources ได้ว่าถ้าโอเคเราจะไปทางนี้scenario เส้นนี้ sectoral pathway ของเราไปทางไหนไปทางนี้ sectoral pathway ของไหนก็คือการที่เราจะให้ people ไปเรียนกลับมาปรับ process นิดหน่อยกลับมาเข้าสู่ profit ว่าธนาคารของเราทำยังไงแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ต้องการระดมทุนออกไปออก issue bond issue financing แล้วก็ถ้าเราลดได้เราลดเพราะว่า decarbonization เข้าสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำอาจจะมีเป็นสิ่งที่เป็น next curve ของธุรกิจของท่านครับแต่ทีนี้อยากจะให้ตัวอย่างสองอย่างนิดหน่อยเนาะโอเคเวลาให้ไม่พอละผมจะชอบบอกว่าที่ไทยใช่ไหมฮะเราคุณสุปจีจะโปรโมทเรื่องข้าวอันนี้แค่ผมให้ทุกท่านเห็นตัวอย่างของข้าวแล้วก็ทางทีม CFNT CFNT ก็พูดถึง agriculture ถ้าเราอยากจะขายข้าวให้ประเทศอื่นนะทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่าโอเคเราจะปลูกข้าวที่คุณอื่นต้องการเราไม่ใช่ปลูกข้าวแล้วก็มาหาคุณซื้ออย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้เราจะบอกว่าปลูกข้าวยังไงให้สีเขียวไม่ใช่ติดเชื้อรานะคือปลูกข้าวยังไงให้สีเขียวก็คือ green practices ที่เราโปรโมทได้ว่าis a green agriculture นะที่ประเทศไทยมันเป็นจุดแข่งของเราว่าโอ้ขนาด agriculture ของเรา
alternate wet and drying อะไรต่างๆทำให้ต้นทุนน้อยลงมี adaptation ดีขึ้นแล้วผลผลิตที่ออกมาคือมี taxonomy align อันนี้คือจุดแข็งของเรา แต่อีกมุมหนึ่งคือ from rice to robot ใช่ไหม from rice to robot เราชอบมาดึงนักลงทุนมาเป็น data center AI factory hyperscaler เราจะทำยังไงให้ระบบนิเวศของ data center ให้มีพลังงานสีเขียวอ่าไม่เราจะพูดถึงทางฝั่ง supply ตลอดเนาะการผลิตไฟฟ้าต้อง decarbonize ยังไงแต่การที่ demand ของเราจะทำยังไงมีนโยบายของpower usage efficiency PUE กี่1.3 1.4อะไรต่างๆอันนี้ออกมาก็จะเป็นโอกาสใหม่ที่เราจะแย่ง data center จากสิงคโปร์มาเลเซียมาแล้วว่าเราจะมี green data center ที่นี่ from rice to robot ตัวอย่างสุดท้ายอยากให้ทุกท่านในมุมมองของ investor retail investor ใช่ไหมครับอยากให้ทุกท่านเห็นว่าcarbon credit อาจจะเป็นแบบเทรนด์แหละเราพูดถึงcarbon trading carbon credit แต่ผมสนับสนุนแบบตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรสีเขียวมากกว่าเพราะว่า carbon credit carbon trading อะไรต่างๆอาจจะกลายเป็นว่าเหมือนคริปโตหรือว่าบิตคอยอย่างนี้เนาะเขาแค่เอาตัวอย่าง tokenize สิ่งหนึ่งไปเทรดแต่ถ้าเราลงทุนที่green bond green bond จริงๆเขาก็จะมี use of proceeds จริงๆที่เข้าไปในนั้นณปัจจุบันประเทศไทยเขาก็ที่เราจะสนับสนุนให้ issuer ทำโครงการสีเขียวได้ก็คือต้องมี investor ในบอนด์ของเขาเพราะฉะนั้นผมเสนอว่าinstitutional investor ถ้าทุกท่านมีกองทุนมี wealth มีอะไรของนี้ก็ไปดูในมุมมองของ green portfolio ของตัวเองได้ลงทุนที่ green bond เลยลงทุนที่ sustainability bond เลยมันทำให้มันขับเคลื่อนได้ถ้าไม่มีใครซื้อเขาจะ issue bond ไม่มีใครซื้อถ้าเราอยากจะทำให้investment นี้ตามมาก็คือเราเองอาจจะเป็น retail investor ก็ไปเลือกgreen product ในทาง investment ได้เหมือนกันฮะโอเคก็จะประมาณนี้ call to action ขอให้ทุกท่านได้เห็นภาพจะทำอะไรได้บ้างครับต่อจากนี้ครับขอบคุณครับครับผมก็ขอขอบคุณคุณเจสันมากๆนะครับสำหรับมุมมองสำหรับอินไซต์ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับในช่วงต่อไปนะครับก่อนเข้าสู่ช่วงสุดท้ายก็จะขอเปิดเข้าสู่ช่วงถามตอบสั้นๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าก็มีผู้ที่ส่งคำถามมาในช่องแชทจำนวนหนึ่งเลยนะครับอาจจะขออนุญาตเลือกสัก2คำถามนะครับถ้านอกเหนือจากนี้อาจจะสามารถfollow และติดต่อ direct ไปทาง CFNT Facebook นะครับเพื่อต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโดยตรงได้ขออนุญาตเป็นคำถามแรกของคุณเสกสรรนะครับสอบถามคอสที่เกิดขึ้นจากภาคพลังงานนะครับภาคขนส่งจะแยกได้ไหมครับว่าคอสเหล่านี้เนี่ยมาจาก private sector เท่าไหร่ governmental sector เท่าไหร่จากต่างประเทศเท่าไหร่เพื่อจะได้เห็นภาพรวมของการเกิดขึ้นของ mitigation เหล่านี้ได้จริงๆครับค่ะเข้าใจว่าจริงๆทาง DCCE อะค่ะกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะเขาได้เก็บแยกเป็นcategory เหมือนกับว่าเป็นcategory ภายใน IPC ตาม IPCC อะนะคะซึ่งจริงๆแล้วอาจจะต้องลองไปถามเขาว่าเขาแยกไหมว่ามาจาก private sector เท่าไหร่แล้วมาจาก government sector เท่าไหร่แต่ว่าถามว่าแยกตามกิจกรรมมาแยกแล้วนะคะเช่นแบบว่ามาจาก road transportation เท่าไหร่ road เนี่ยมันมาจากยังไงบ้างอันเนี้ยมีแล้วแต่ว่าถ้าตัว mitigation ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงอะค่ะเราจะพูดถึงในระดับทั้งประเทศเลยเพราะว่าจริงๆแล้วภาครัฐไม่ได้เป็นคนผลิตหมายถึงว่าคนที่เป็นหน่วยงานผลิตมันก็จะมีเป็นรัฐวิสาหกิจกับภาคเอกชนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วภาครัฐอาจจะอืมเป็นตัวขับเคลื่อนมากกว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมติไม่แยกเป็นว่า private เท่าไหร่ government เท่าไหร่เนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงหมายถึงว่าสะท้อนความเป็นจริงแต่ว่าอาจจะสุดท้ายแล้วภาระมันจะไปตกอยู่ที่คนใดคนหนึ่งหรือเปล่าอะค่ะแต่ว่าเวลาเรารายงานภาพรวมอยู่แล้วแล้วก็มีการแยกตามเราคือประเทศไทยนะคะเอ่อรายงานภาพรวมอยู่แล้วก็มีการ categorize คือจัดหมวดหมู่ตาม category ของ IPCC ค่ะอันนี้สามารถดูได้ในเข้าใจว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเอ่อสำนักงานน่าจะเป็นกรมโลกร้อนเนี่ยค่ะเขาน่าจะมีบัญชีก๊าซเรือนกระจกของชาติไว้สามารถดูได้ค่ะ
เคครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับของคุณอรนัทนะครับจากการนำเสนอของคุณสาธิดานะฮะพอดีสนใจเรื่อง Debt Swap for Climate Resilience นะครับสามารถอธิบายกลไกเพิ่มเติมหรือยกตัวอย่าง use case ให้ฟังได้ไหมครับค่ะได้เลยค่ะจริงๆตัว debt swap เนี่ยถ้าให้อธิบายเพิ่มเติมเนี่ยเอ่อคือการแปลงหนี้สาธารณะเนี่ยเป็นทุนโดยที่ debt swap ต่างๆเนี่ยจะถูกนำไปพ่วงกับโครงการไม่ว่าจะเป็น debt swap for climate หรือว่า debt swap for nature โดยอ้างอิงจากตัว World Resource Institute เองเนี่ยเขาให้นิยามของ debt swap เองว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีบทบาทโดดเด่นในฐานะผู้ริเริ่มผู้ดำเนินการและผู้ได้รับผลประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนหนี้ เอ่อรวมไปถึงกรณีที่อยู่ในการวิเคราะห์นะคะ โดยที่จะร่วมมือกับองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศหรือ NGO เนี่ยต่างๆในการทำหน้าที่เป็นผู้จัดการแล้วและผู้ให้การสนับสนุนด้านวิชาการค่ะซึ่งในส่วนใหญ่เนี่ยบริบทของdebt swap เนี่ยส่วนใหญ่จะมีผู้ให้คำประกันเช่นเอ่อธนาคารพหุภาคี Multi Development Bank หรือธนาคารเอกชนรวมไปถึงธนาคารโลกก็อาจจะมีส่วนหนึ่งในการช่วยเร่งจัดหาแหล่งเงินทุนเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อที่จะเปิดทางให้สามารถซื้อคืนพันธบัตรหรือลดภาระให้ประเทศต่างๆเนี่ยสามารถลดหนี้สาธารณะร่วมได้ทีนี้หนึ่งในเคสที่น่าสนใจเนี่ยจะเห็นได้จากโครงการชื่อว่า Blue Bond for Ocean Conservation ที่นำร่องโดย Nature Conservancy ค่ะ โดย TNC เนี่ยจะทำงานร่วมกับประเทศต่างๆ เพื่อ refinance หนี้สาธารณะบางส่วนในลักษณะที่นนำเงินเหล่านี้เนี่ยไปลงทุนในโครงการและสร้างหลักประกันเนี่ยสำหรับโครงการอนุรักษ์เอ่อทะเลแล้วก็เอ่อระบบecosystem service รวมไปถึงmarine ecosystem ค่ะ โดยการแปลงหนี้ดังกล่าวเนี่ยคือการสร้างกระแสเงินทุนใหม่ที่ช่วยสนับสนุนรัฐบาลในการบรรลุเป้าหมายการอนุรักษ์พื้นที่ทางทะเลรวมไปถึงแนวปะการังแล้วก็ป่าชายเลนแล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยอื่นๆที่สำคัญค่ะโดยโครงการนี้เนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างมากมายที่ World Resource Institute เนี่ยรายงานเอาไว้ก็เดี๋ยวยังไงรายงานเพิ่มเติมจะมีแปะอยู่ในทาง source อยู่แล้วผู้เข้าร่วมสามารถเข้าไปชมได้เลยค่ะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับลำดับถัดไปนะครับเพื่อเป็นการสรุปปิดท้ายการเสวนาในวันนี้นะฮะขอเรียนเชิญดรธัญพรกฤติทายาวุฒินะครับ Executive Director จาก UN Global Compact Network Thailand กล่าว closing remarks และฝากข้อคิดถึงผู้เข้าร่วมทุกท่านครับจากเวลาที่มีน้อยต้องขอบคุณจริงๆค่ะกับ participant ทุกท่านเลยนะคะถึงเวลานี้ยังอยู่กันเต็มห้องอยู่เลยขอบคุณมากๆกับทาง Climate Finance Network Thailand ต้องบอกเลยว่าพอเราเห็น tracker กับเห็น report อะค่ะก็เลยชวนกันมาว่ามาจัดเว็บ webinar ด้วยกันและอย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นในประเทศไทยเนาะมุมมอง business opportunity นอกจากเคยมี green bond climate bond ตอนนี้เนี่ยมันคือ call for action แล้วก็ได้เจอคุณเจสันจาก CIMB ไทยว่ามีคอมมิ t เมนต์เนาะตอนปี 2024 เราเจอกันตอนนั้นคุณเจสันก็เล่าให้ฟังว่ามีทาร์เก็ตอยู่คอมมิ t เท่าไหร่ พอมา 2025 บอกแล้วว่า achieve ไป 50 อุ๊ยขนลุกเลยตกใจว่า 50% achieve ไปแล้ว แล้วเรายังมีดีมานด์อีก เพราะฉะนั้นเรามีมุมมองของภาคธุรกิจที่จะช่วยทำให้เกิด climate finance มีหลายๆคนเนาะก็บอกว่าไม่เห็นจะแตกต่างจาก finance ปกติเลย หวังว่าวันนี้นะคะท่านจะได้เห็นว่าความแตกต่างคือภาพของการที่เราเจาะลงไปในการลงทุน เราควรจะโฟกัสใช่ไหมพอเรามี sectorial base อย่างที่เราได้ฟังเรารู้แล้วว่าช่องไหนที่ควรจะโฟกัสให้ตรงจุด ดังนั้นการ finance แบบความตั้งใจแบบนี้ค่ะมันจะช่วยทำให้เกิด bankable projects และมันเกิด customize คือมันเราปรับรูปแบบการลงทุนเนาะเพื่อให้ได้เป็นผลประโยชน์ เมื่อกี้ก็ได้ยินจากตัวอย่างจากภาค private sector นะคุณเจสันก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเวลาที่จะบรรลุเป้าหมายเนี่ยเราทำไม่ได้แปลว่าทำให้แบบได้ตามแมทช์กับ taxonomy อย่างเดียว เราก็ต้องแมทช์กับ profitability privatization of decarbonization ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นคำที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เป็นไปได้นะแต่ action คืออะไรหากสนใจนะคะ global compact เองกับทางสมาชิกเครือข่ายเนี่ยก็หวังยิ่งนะคะว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะรับโจทย์จากผู้ฟังมาสร้างเว็บบินาร์ดีๆเนาะอยากจะให้สะท้อนฟีดแบ็กค่ะว่าคุณอยากฟังเรื่องอะไรอีกเมื่อกี้ก็หย่อนไปนิดนึงนะเรื่องของ pathway หรือ strategy เนี่ยอยากให้ทีมพวกเราจะเป็นทาง climate finance เอาตัว tracker มาให้ดูเพิ่มหรือว่าเราเจาะจงลงไปถึง green bond
Climate Bond ทาง Global Compact ก็มี partnership นะคะที่เราได้ทำมาตรฐานให้กับกลต.ดังนั้นค่ะก็มีหลายๆ บริษัทในประเทศไทยที่ออก Climate Bond กับ Green Bond แล้วมีบทเรียนเอาตรงๆเลยนะไม่ได้แปลว่าเป็นบวกเสมอไป ทีนี้ความยืดหยุ่นของ supply chain ในไทยตอนนี้เนี่ยมันเป็นบทบาทสำคัญ ซึ่งก็เหมาะเลยค่ะว่าถ้าหากว่าทุกท่านนะคะช่วยกันฟีดแบ็กนิดนึงนะว่าบทสนทนาแบบไหนที่ท่านอยากจะฟังในรอบต่อไป และคำถามที่วันนี้เรายังไม่ได้ตอบต้องขออภัยเป็นความผิดของพี่เองเนาะที่กะเวลาไม่ถูกว่าจะใช้เวลามากแค่ไหนหากคำถามไหนยังไม่ตอบก็ฟีดแบ็กมาแล้วกันว่าอยากจะได้คำตอบคำถามของท่านอีกครั้งหนึ่ง เราอาจจะหาช่องทางค่ะว่าเราจะตอบแบบไหนอาจจะเป็น private ตอบกลับไปให้ส่วนบุคคล หรืออยากจะตอบออกมาเป็นที่แบบเป็นเว็บ webinar แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะต้องขอบคุณเลยค่ะว่าทุกท่านที่เห็นความสำคัญกับการเชื่อมโยงเอาข้อมูลจากงานวิจัย ที่เราอ่านเปเปอร์แล้วเราคิดว่างานวิจัยเนี่ยมันสามารถเอามาวิเคราะห์ ซึ่งวันนี้เราได้วิเคราะห์ร่วมกันใช่ไหมคะเราเห็นภาคการเงินวิธีการทำงานของเขากับภาคธุรกิจว่ามันเป็นความจำเป็นละว่าจะสร้าง Impact ด้วย ก็ขอฝากไว้สรุปสัก 2-3 เรื่องสั้นๆนะคะข้อแรกคือข้อมูลเป็นความโปร่งใสที่สำคัญอย่างเช่นธนาคารเนี่ยเขาอาจจะถามคุณเยอะนิดนึงเนาะว่าคุณต้องการภาพสุดท้ายของการทำโปรเจกต์ไปเพื่ออะไรดังนั้นเวลาที่เราจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราคิดอยู่ในสิ่งในหัวออกมาเป็นในกระดาษได้เราสามารถออกแบบการลงทุนได้ดีขึ้นเรื่องที่สองคือความร่วมมือนี่หัวใจสำคัญอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องไปร่วมกันกับกองทุนเราต้องไปร่วมกันกับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเอาเหอะบางครั้งหน่วยงานอื่นๆก็ไม่ได้ดั่งใจเราเนาะเขาก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ดั่งใจเขาแต่ความร่วมมือมันต้องยอมเปิดกว้างเปิดใจจริงๆค่ะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานและเรื่องสุดท้ายค่ะทำต่อค่ะทำอย่างต่อเนื่องเมื่อกี้ยังดีใจที่คุณเจสันบอกว่าโอเค 20,000 ไม่พอเพิ่มเป็น 30,000 ล้านแล้วกัน ความต่อเนื่องมันคือการที่เราตอบโจทย์ดีมานด์เนาะหากว่าคุณ foresee เมื่อกี้บอกว่า scenario analysis ประเทศไทยสภาพัฒน์เมื่อวานเพิ่ง foresee scenario หลังสงครามมาเป็น3แบบนะเดี๋ยวเรายังไม่พลาดพึงของภาครัฐแล้วกัน scenario มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะพี่เคยทำ foresight analysis 5 ปีข้างหน้ากลับกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องเป็น annual foresight คุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าต้องเป็น annually แล้วตอนนี้เป็น quarterly foresight แล้วค่ะ ทุกท่านแต่เอาจริงๆนะมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะ ตอนที่เรา target ไปที่ end game เมื่อกี้ถึงถามว่าโปรเจกต์คุณภาพสุดท้ายคืออะไรมันยังเป็นภาพเดียวกันค่ะแต่ tactic เนาะกับการขับเคลื่อนเพื่อนร่วมทางอาจจะเปลี่ยนบางคนล้มหายตายจากบางคนเพิ่มเข้ามานี่แหละสิ่งที่ดีงามของการทำต่อเนื่องเป็นการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องกันก็ Global Compact เราก็หวังว่านะคะเราจะร่วมมือกับ CFNT และวิทยากรทุกท่านอย่างนี้อีกต่อไปนะคะแล้วก็การขับเคลื่อนตรงนี้ก็ให้ทุกท่านที่มาเป็นผู้เข้าร่วมวันนี้เนี่ยคราวหน้าเรามา contribute ร่วมกันถ้าท่านอยากจะมาเป็นสปีกเกอร์หรืออยากจะมาแชร์เรื่องเล่าอะไรก็สามารถแชร์ลงมาในเว็บ webinar feedback ได้ด้วยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณดรธัญพรจาก UN Global Compact Network Thailand สำหรับ closing remarks นะครับแล้วก็ขอบคุณสปีกเกอร์จากทาง CFNT นะครับคุณธนิดาลอเสรีวานิชและคุณสาธิดาอัศวกุลชัยนะครับขอบคุณคุณเจสันลี Head of Sustainability จาก CIMB ไทยและขอบคุณนะครับผู้เข้าร่วมทุกท่านที่สละเวลามาร่วมเว็บ webinar กับเราในวันนี้นะครับขอความกรุณาทุกท่านนะฮะช่วยตอบแบบสอบถามสั้นๆนะครับที่ขึ้นใน QR code ที่อยู่บนจอตอนนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากิจกรรมของเราในครั้งถัดไปแล้วก็เมื่อท่านตอบแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วจะมีลิงก์ขึ้นให้ดาวน์โหลดสไลด์การบรรยายด้วยนะครับในนามของ UN Global Compact Network Thailand และ Climate Finance Network Thailand ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ